สนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับเราจะติดตามจะถกประเด็นของสหรัฐอเมริกาและอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าเมื่อเวลา 7 นาฬิกาตอนเช้าคือเส้นตายตามเวลาประเทศไทยนะฮะ 7 โมงเช้าเนี่ยคือเส้นตายที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเมื่อ 14 วันก่อนบอกว่าเราจะหยุดยิง 14 วันเมื่อครบเส้นตายเมื่อไหร่ถ้ายังไม่มีข้อสรุปนะฮะจะเปิดฉากถล่มอิหร่านแต่ปรากฏว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตายนะครับก็มีการออกมาประกาศว่าจะขยายเลื่อนเวลาออกไปนะครับก็คือจะยังไม่ยิงอิหร่านเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารก็จะรู้ดีนะครับว่ามีการตีเส้นตายเนี่ยไม่รู้กี่เส้นแล้วนะครับแล้วเราเข้าใจว่า2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีความพยายามในการที่จะเจรจาหาข้อยุติหาสันติภาพให้กับโลกใบนี้เพราะประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้รวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับแต่สุดท้ายมีการเลื่อนออกไปประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งให้รองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ตอนแรกว่าจะเดินทางไปที่ปากีสถานเพื่อที่จะไปพูดคุยเจรจากับคณะตัวแทนของอิหร่านนะครับแต่ปรากฏว่าทางอิหร่านไม่ยอมส่งตัวแทนมาครับสรุปแล้วเจดีแวนซ์รองประธานาธิบดีก็ไม่ได้เดินทางไปที่ปากีสถานนะครับนั่นหมายความว่าการพูดคุยกันในรอบ2ไม่ได้เกิดขึ้นและที่สำคัญข่าวล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ไม่นานมานี้นะคุณผู้ชมครับมีการไปยิงเรือโดยอิหร่านเป็นคนยิงนะฮะยิงเรือบรรทุกในข่าวตอนนี้ยังขอไปตรวจสอบและยืนยันนะฮะแต่ข่าวของต่างประเทศผมไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า a pair of ships ความหมายคือเรือ2 ลำนะฮะถูกโจมตีถูกยิงเข้าไปคุณผู้ชมครับที่ช่องแคบฮอร์มุสเอาล่ะสรุปสุดท้ายสถานการณ์มันจะออกมาในรูปแบบไหนและเราจะเห็นสันติภาพโลกหรือไม่ความตึงเครียดสถานการณ์ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้วัดกันเลยนะฮะเป็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเราจะมาวิเคราะห์ประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้กันกับ2 ท่านอาจารย์ทั้ง2 ท่านนะครับผมขออนุญาตแนะนำสุภาพสตรีก่อนนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เอเชียแปซิฟิกศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรจน์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพันธ์โปร่งจิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแต่อีกทางหนึ่งท่านก็เป็นนักวิเคราะห์นะฮะนักวิจารณ์ข่าวต่างประเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์จักรภพเพ็ญแขครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงในวันนี้นะครับและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะฮะเราจะมีการต่อสายนะอาจารย์จากอิหร่านมาเลยก็คืออาจารย์เลอพงศ์นะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกับเราแล้ววาดภาพไปเห็นว่าตอนนี้อิหร่านตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ว่าผู้คนอยู่ในประเทศผมเชื่อว่าอาจารย์พรพันธ์เองก็มีเพื่อนๆยังอยู่และได้มีติดต่อประสานกันเป็นระยะๆอยู่แล้วใช่ค่ะความตึงเครียดในประเทศเขาตอนนี้มันมากน้อยแค่ไหนเพราะเราเข้าใจว่าเกมที่สหรัฐกำลังเดินอยู่ตอนนี้คือบีบให้อิหร่านหมดหนทางความหมายคือตัดกดดันพวกน้ำอาหารหรือซัพพลายต่างๆที่จะเข้าไปสู่ประเทศเขาเนี่ยตัดโดยการล้อมปากก็บอกว่าหยุดยิงแต่อีกทางนึงก็บอกผมก็ไม่ยอมหยุดติดล้อมคุณผู้ชมครับอันนี้คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเอาละมาดูการขยายเส้นตายก่อนที่จะพูดคุยกับทั้ง2 ท่านนะครับคุณผู้ชมครับครบ2 สัปดาห์พอดีเป๊ะแต่เมื่อกลางดึกประมาณสักตี 3เวลาประเทศไทยโดนัลด์ทรัมป์ออกมาโพสต์แถลงบน Truth Social เปิดขึ้นมาเลยนะครับขยายเวลาหยุดยิงโดยอ้างว่าผู้นำของอิหร่านเนี่ยข้างในกันเองนะอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์เขาตีกันเองเพราะมัน2 สายหนึ่งคือสายทหารสายหนึ่งคือสายการเมืองตีกันเองต้องหาข้อยุติไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอาจารย์พรพันธ์ก่อนเดี๋ยวผมให้อาจารย์จักรภพวิเคราะห์เพิ่มเติมนี่คือแท็กติกการซื้อเวลาของทรัมป์หรือเปล่าในการขยายเวลาหยุดยิงแน่นอนเลยค่ะแน่นอนว่าการที่จะโจมตีอิหร่านหรือว่าการที่จะกำหนดเส้นตายแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเองบอกเอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับสหรัฐอเมริกานะคะอันตรายในทั้งการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็การเมืองภายในประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะเพราะฉะนั้นพอกำหนดเส้นตายแล้วก็ขยายเวลาใหม่ยื้อเวลาใหม่นะคะหาข้อตกลงข้อแรกเปลี่ยนที่เหมาะสมหรือว่าจะเจรจารอบต่อไปก็คือพูดง่ายๆว่าสหรัฐอเมริกากำลังหาทางแก้ปัญหาของตัวเองหาทางที่จะจัดการกับสิ่งที่ตัวเองลงมือทำไปในตอนแรกแล้วไม่ได้ไตร่ตรองหรือว่าเป็นความบกพร่องผิดพลาดที่สำคัญนะคะพอถึงเวลาตอนนี้การที่คุยกับคุณทินเคยคุยกันว่าประเมินอิหร่านผิด
ประเมินอิหร่านต่ำเกินไปนะคะพอมาถึงสภาวะในตอนนี้จำเป็นจะต้องหาทางออกหาทางลงที่สำคัญของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะลบหรือว่าจะปฏิบัติการทางการทหารตามกำหนดเส้นตายเนี่ยซึ่งแน่นอนไม่มีใครเห็นด้วยกับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นวิธีที่จะเจรจาต่อหาทางที่จะขยายเวลาออกไปอย่างน้อยก็คือซื้อเวลาทั้งสองฝ่ายทั้งในเรื่องของการเตรียมกำลัง หรือว่าวางแผนใหม่ที่จะจัดการหรือว่าทำยังไงที่จะเข้าไปในอิหร่านที่คิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์นะคะหรือถ้าในการทำสงครามเนี่ยคิดว่าไม่มีใครเขาเห็นด้วย ไม่มีใครเขาไปสนับสนุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการอื่นนะคะก็คือการเจรจาหรืออย่างน้อยก็คือต่อรองให้ได้ผลประโยชน์แต่อิหร่านเหมือนรู้เกมนี้เขาก็เลยไม่เจรจาก็ยืดไปเรื่อยๆอิหร่านจะไม่เจรจาพร้อมกับความกดดันนะคะเพราะว่าถ้าเราดูครั้งที่แล้วอิหร่านมาเจรจานะคะมาเจรจาแต่ว่าในครั้งนี้นะคะมันต่างจากครั้งที่แล้ว เพราะว่าสหรัฐอเมริกาใช้วิธีในการบอกว่าจะเจรจาแต่ว่าในทางปฏิบัติก็กดดันอิหร่านในทุกๆด้านนะคะแล้วก็พยายามที่จะบีบทั้งข่มขู่ทั้งกดดันทั้งบีบนะคะเพื่อที่จะให้อิหร่านนะคะมาเจรจาโดยที่เหมือนกับว่าต้องยอมมานะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อิหร่านเขาไม่เจรจาแน่ในภาวะที่กดดันไม่มีความจริงใจไม่มีความจริงใจที่ก็เคยเมื่อครั้งที่แล้วก็มีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมอะค่ะว่า1ความจริงใจซึ่งก็คือไม่ได้รับไปจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่2ใช้วิธีจะกดดันนะคะคือพูดง่ายว่าบีบให้มาซึ่งการบีบก็เหมือนกับว่าใครที่นำมาสู่โต๊ะเจรจาได้หรือถ้าเป็นข้อที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะซึ่งบางทีโดนัลด์ทรัมป์ก็โพสต์ตลอดว่าตัวเองชนะหรืออะไรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นอิหร่านในภาวะแบบนี้เขาไม่มาเจรจาค่ะได้ครับก่อนที่จะไปฟังอาจารย์จักรภพนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอต้อนรับนะฮะอาจารย์ภาควิชาอิสลามการเมืองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนานาชาติอัลมุสตาฟาประเทศอิหร่านนะครับดรเลอพงษ์ซายิดอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทินแล้วก็ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับครับขอบคุณอาจารย์เลอพงษ์ฮะเดี๋ยวเราฟังอาจารย์จักรภพก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะไปถามอาจารย์เลอพงษ์ว่าตกลงเนี่ยทางอิหร่านตอนนี้นะในประเทศนะฮะเซนติเมนต์เป็นยังไงบ้างนะอาจารย์จักรภพครับตรงไปตรงมาเลยปากบอกหยุดยิงเราต้องหาทางออกแต่ไม่ยอมก็คือยังปิดล้อมเขาอยู่คือยังกดดันอย่างที่อาจารย์พรพันธ์พูดอาจารย์จักรภพมองไงครับเวลาเราจะรับมือกับสถานการณ์ระหว่างประเทศเนี่ยเรามักจะสมมติตัวเองเป็นคนคนนั้นว่าตื่นเช้ามาเขากลัวอะไรตอนนี้ต้องถามว่าทรัมป์เนี่ยกลัวอะไรมากที่สุดทรัมป์กลัวว่าต้องใช้ทหารสหรัฐไปลงภาคพื้นในอิหร่านนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนประชามติอย่างเร็วที่สุดทำให้คนอเมริกันซึ่งหนุนทรัมป์อยู่กลายเป็นต่อต้านเลยนี่คือบทเรียนตั้งแต่สงครามเวียดนามแล้วปัญหาคือถ้าหากใช้สัญญานุภาพทางอากาศแล้วไม่ได้ผลเนี่ยมันต้องตามด้วยฐานราบคือ ground troops ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่จะเปลี่ยนประชามติอย่างที่ว่านี้ทรัมป์กำลังซื้อเวลาเพื่อไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นทรัมป์เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจแบบบ้าบอนะแต่ว่าตัดสินใจแบบคำนวณผิดอ๋อโอเคต่างกันนะต่างกันตัดสินใจแบบบ้าบอกันคือบ้าบอเนี่ยคือไม่ได้ดูเลยว่าโปรหรือคอนเป็นยังไงกูเข้าเลยแต่ว่าตัดสินใจผิดคือคำนวณว่าเขาน่าจะยอมรับเร็วกว่านี้พูดง่ายๆคืออิหร่านเนี่ยน่าจะอยู่ในสภาพระสำระสายมากกว่านี้หลังจากที่คณะผู้นำในชั้นแรกเนี่ยถูกทำลายไปหมดจากการโจมตีระยะแรกแล้วเราต้องแบ่งให้ชัดนะสหรัฐปฏิบัติการครั้งที่ประสบความสำเร็จในห่วงแรกนะในห่วงแรกที่ไปรับปากอิสราเอลว่าจะไปเคลียร์พูดง่ายๆเอาชั้นบนอิหร่านออกให้เนี่ยสหรัฐก็ทำและทำได้สำเร็จด้วยและควรจะจบตั้งแต่ตอนนั้นแต่มันไม่จบพอมันไม่จบทีนี้มันก็เข้าสู่ระยะที่เรียกว่าน่านน้ำที่ไม่มีเส้นทางเดินเรือแล้วตอนนี้อันชาร์ตเทอริทรีแล้วตอนนี้ประเด็นก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราต้องเอาตอนนั้นทิ้งไว้ก่อนข้างหนึ่งนะทีนี้อีกข้างหนึ่งก็คือมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันมีการล้อม2 วงอยู่ในโลกทุกวันนี้อิหร่านเนี่ยล้อมเพื่อไม่ให้น้ำมันออกสหรัฐล้อมเพื่อไม่ให้ปุ๋ยอาหารแล้วก็สินค้าที่เราต้องการเข้าการปะทะกันตรงไอ้การล้อมกรอบหรือบล็อกเขตตรงนี้มันเป็นการใช้กลวิธีทางการทูตที่สหรัฐทำเก่งที่สุดและคำนวณแล้วว่าเป็นความเสี่ยงที่ต่ำสุดเขาใช้มาตั้งตลอดเลยอย่างตอนที่ต่างฝ่ายต่างมีนิวเคลียร์กับโซเวียตตอนครูชชอฟกับเคนเนดีจำได้ไหม1962 ตอนนั้นน่ะขีปนาวุธที่คิวบาวิกฤตขีปนาวุธคิวบาคือปรากฏว่าเคนเนดีรู้ว่าโซเวียตเนี่ยแอบติดอาวุธคิวบาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสหรัฐนิดเดียวก็ถึงฟลอริดาสหรัฐแล้วแต่ไม่บอกปากก็เจรจาไปด้านนี้ก็สั่งสมไปเคนเนดีก็เลยต้องใช้วิธีการประกาศบล็อกเขตไม่ให้เรือของโซเวียตเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยกำลังจะส่ง
สิ่งที่เป็นทรัพยากรในการจัดตั้งฐานทัพ และจัดตั้งฐานขีปนาวุธเนี่ยเข้าคิวบาบล็อกเขตเลย คือการบล็อกเขตตรงนี้นั่นหมายความว่าใครที่ประกาศบล็อกเขตตรงนั้นแปลว่าตัวเองต้องมีแสนยานุภาพที่จะรักษาคำประกาศของตัวเองแต่ของที่ทำให้สหรัฐตัดสินใจในแบบนั้นคือว่าไม่ต้องเอา ground troops เข้าไป engage ไม่ต้องเอา ไม่ต้อง ทหารล่างเข้าไปอ่ะ เอางี้ดีกว่าว่าทหารสหรัฐคือใคร เราอาจจะคุ้นเคยบ้านเราว่าขอโทษนะเรียกพลทหารเรียกไอเนนแล้วนะเหมือนเป็นคนละชนชั้นเหมือนเป็นลูกบ้านอื่นแต่ในสหรัฐเนี่ยพลทหารก็คือลูกเขานะคือคนอเมริกันธรรมดาเนี่ย ครับ ซึ่งเรียนหนังสืออยู่ทำงานอยู่โรงงานถึงเวลาก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ครับ พวกนี้ไม่ใช่ทหารอาชีพไม่ใช่ไปเพราะว่าเป็นฝ่ายขวาด้วยซ้าย ไปเพราะว่ามีหน้าที่ตามกฎหมาย ครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้มีฐานะความเป็นคนต่ำกว่าคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีการตายแล้วคลุมธงชาติกลับมาเนี่ยมันจะกระเทือนความ อันนี้เรื่องใหญ่มาก โอ้เรื่องใหญ่มาก แล้วมันจะเกิดขึ้นทันทีที่ส่งกองกำลังเข้าไป เพราะฉะนั้นทรัมป์ไม่ต้องการให้มันเกิดภาพนี้ขึ้นเลยแม้แต่คนเดียว และอิหร่านกำลังต้องการให้เกิดขึ้น โอ้มันก็ชักเขยื้ออย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไป เพราะฉะ รื่ นั้นเพราะฉะนั้นจุดที่กำลังเชื่อมโยงตรงเนี้ยอิหร่านถึงได้มองว่าตัวเองมีไพ่เหนือสหรัฐ ณตอนนี้ถูก ณตอนนี้ อิหร่านถึงได้ยิงนี่ไงคือประเด็นก็คือวงล้อมใครมันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินวงล้อมใครมันแน่กว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐตอนเนี้ยเหมือนที่อาจารย์พรพันธ์พูดผมเห็นด้วยเลยกำลังหาทางว่าจะออกยังไงล่ะ แล้วเผอิญว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ทรัมป์ใช้อีโก้ตัวเองทำไว้ คือตั้งรัฐมนตรีตามใจชอบอะขอโทษนะรัฐมนตรีกลาโหมก็ไปเอาดาราสื่อที่ไหนเนี่ยมาออกกัน จาก เฮก Fox เซ็ต News อะ Hegseth พี่ Hegseth แล้วสมาชิกวุฒิสภาอย่างสวที่ฟลอริดาก็มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ คือทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีฐานของคนที่จะไปเป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดีในยามวิกฤตเลย และทรัมป์ก็ไม่มีคณะเหมือนกับเคนเนดีสมัยนั้น ซึ่งมีกลุ่มที่เรียกว่าไวส์แมนมีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอดีตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงเป็นหัวสมองอีกอะด้านนี้เล่นบทการเมืองไป ด้านนี้เป็นสมองจริงทรัมป์ก็ไม่มีเพราะว่าไปถือตัวว่าพวกนี้ฉันไม่ใช่เพราะฉะนั้นทรัมป์ตอนนี้กลับกลายเป็นกำลังรับกรรมอยู่ แสดงว่าตอนนี้เขาเครียดหนัก เครียดหนักว่าจะออกอย่างไร แต่มีประเด็นนี้นะฮะคุณผู้ชมขอเสริมอาจารย์จักรภพนิดเดียวนะครับ ก็คือทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็โพสต์ในโพสต์นั่นแหละชูโซเชียลบอกว่าจริงๆเนี่ยอิหร่านกำลังระสำระสาย นั่น เพราะว่าผู้นำของเขาตีกันเอง คนข้างในตีกันเองเราก็เลยเอางี้แล้วกันเราขยายเวลาไปก่อน หยุดยิงขยายเวลาไปก่อนแล้วให้ทางอิหร่านเนี่ยเขาไปตกลง เคลียร์กัน ก่อน เอง ว่าตกลงเนี่ยทะเลาะกันเถอะ มีคนก็บอกอย่างนี้ทรัมป์อะนะ ฮะ อย่าไปฟังแกพูด ฮะ ดูว่าแกทำอะไร อย่าไปดูว่าแกเขียนอะไรพูดอะไร ต้องดูภาพ ให้ดูว่า เมื่อคืน ทำอะไร สิ่งที่เขียนคือชนะตลอดการ สิ่งที่กำลังทำคือ มันน่าคิดเหมือนกัน เลื่อนให้ เดี๋ยวถามอาจารย์เลอพงศ์ประเด็นนี้ จกว่าจะ เดี๋ยวถามอาจารย์เลอพงศ์ ครับ มีภาพเมื่อคืนค่ะเขาแสดงแสนยาทางอิหร่านนะคะ แสดงแสนยานุภาพเรื่องของอาวุธ แล้วก็ประชาชนก็ออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันตัดภาพย้อนกลับไปเมื่อสักต้นปีที่แล้วนะคะที่สหรัฐอเมริกาคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับอิหร่านได้แล้วสร้างความปั่นป่วนหรือว่าปัญหาการเมืองภายในของอิหร่าน ซึ่งเมื่อคืนเนี้มันเป็นอีกภาพหนึ่งเลยที่คนอิหร่านออกมา ฮะ ชื่นชมนะคะยินดีแล้วก็ถามว่าถ้าเขากลัวตายกันไหมเขาคงไม่ออกมา หรือว่าถ้าเกิดปัญหา คำนวณไว้ด้วยว่าจะให้คนข้างในลุกฮือนะ ใช่ค่ะ อาจารย์อยู่มานานตั้งหลายปีอาจารย์ต้องรู้ว่ามันเป็นจริงได้ปะ นั่นคือหนึ่งในประเด็นที่เราเคยพูดคุยกันอยู่นะในรายการถกไม่เถียงว่า ครับ จริงๆประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ทีมของเขานะคิดว่าคนข้างในจะลุกฮือขึ้นมาพอปึ้งผู้นำตายใช่ไหมแถวแรกเสียชีวิตนะฮะคนข้างในจะเฮ้ยเอาแล้วไว้ยปลดแอก คนที่ขอเสริมนิดเดียว ปรากฏว่า เพราะสหรัฐไปเชื่อโฆษณาชวนเชื่อตัวเองไงตอนนั้นได้แอบเอาตังค์ให้กับขบวนการที่ไม่พอใจเรื่องสิทธิสตรี เรื่องการที่มีการละเมิดสิทธิผู้หญิงเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็เลยเกิดเป็นขบวนการที่กล้าพูดง่ายๆคือหมูไม่กลัวน้ำร้อนขึ้นมาตอนนั้น โอเค แต่อันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่มีอารมณ์ณขณะนั้นบวกกับการสนับสนุนจากขบวนการข่าวกรอง เรา ต่า คิด ง ว่าสำเร็จเขาถ้าอาจารย์เราคิดว่าสำเร็จ ๆแต่มาเชื่อว่าตรงนั้นน่ะคือภาพจริง แต่พอเอาเข้าจริง ๆ มาถึงตอนนี้ลากมาจะ 2 เดือนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับยังไม่รู้ว่าทีท่ามันจะไปจบลงตรงไหนแต่ที่แน่ๆอาจารย์เลอพงศ์อยู่ในสายกับเราอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์เดี๋ยวไปฟังอาจารย์เลอพงศ์นะไปดูว่าตอนเนี้ยอิหร่านข้างในเองเซนติเมนต์เป็นยังไงข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และมันมีการเถียงกันระหว่างผู้นำแกนนำในอิหร่านจริงหรือไม่อย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะสื่อออกมานะบอกว่าเขามีปัญหาภายใน ภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอาจารย์เลอพงศ์สักครู่ผมขออนุญาตผมต้องพักนิดเดียวสั้นๆนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์เลอพงศ์พูดถึงสถานการณ์อิหร่านแบบสดๆเพราะท่านอยู่ที่นั่นนะฮะพักสักครู่ครับถกไม่เถียงครับ
นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กันครบนะฮะอาจารย์จักรภพเพ็ญแขนะครับอาจารย์พรพันธ์โปร่งจิตนะฮะและแน่นอนอาจารย์เลอพงศ์อยู่ในสายอาจารย์เลอพงศ์ครับ ครับได้ยินครับ มาแล้วนะฮะโอเคอาจารย์เลอพงศ์เอาเข้าประเด็นผมเชื่อว่าอาจารย์เลอพงศ์มีเวลาจำกัดตรงนี้นะครับแต่ผมเข้าประเด็นเลยครับว่าตอนนี้อิหร่านเซนติเมนต์ข้างในประเทศเป็นอย่างไรข้อที่ 1 ข้อที่ 2 มีการถกเถียงกันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นระหว่างผู้นำจนเกิดปัญหาในการนำในประเทศหรือเปล่าครับ คือข้อแรกนะครับในเซนติเมนต์ในประเทศอิหร่านยังคงแสดงพลังทุกวันนะฮะประชาชนยังคงไปเดินขบวนประกาศสนับสนุนกองทัพนะฮะรัฐบาลแล้วก็ผู้นำสูงสุดมาเมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนที่ 51 ของวันแรกของสงครามนะฮะซึ่งเมื่อคืนนี้มีการเอาขีปนาวุธโครัมชาห์มาแห่ที่เมดอนเอ็งกะลอบนะฮะที่ใจกลางของการชุมนุมที่เมืองเตหะราน ถามว่าประชาชนยังคงให้การสนับสนุนนะฮะแล้วก็ให้กองทัพทำสงครามกับสหรัฐซึ่งเมื่อวานเนี่ยสื่อสารมวลชนของอิหร่านนะฮะทำโพลประมาณสักอาทิตย์หนึ่งปรากฏว่าประชาชนทั่วประเทศนะฮะลงคะแนนสนับสนุนถึง 87% ด้วยกันให้กองทัพทำสงครามต่อกับสหรัฐนะฮะแล้วก็ประกาศสนับสนุนพร้อมกับลงทะเบียนชีวิตนี้ขอพลีเพื่ออิหร่านนะฮะถึง30 ล้านคนแล้วในมุมกลับกันนะครับคุณทินตอนนี้คือคะแนนนิยมของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยล่วงลงไปเหลือ 37% นะฮะซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของประธานาธิบดีสหรัฐที่คะแนนนิยมของชาวอเมริกันให้เนี่ยลดน้อยเป็นอย่างมากซึ่งมันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเซเนตนะฮะและ MP Parliament เนี่ยส่วนในประเด็นที่ 2 ที่บอกว่ามีความขัดแย้งกันเนี่ยผมถือว่าเป็นข้อมูลของทรัมป์อย่างเดียวซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ที่โกหกนะฮะคนอิหร่านเขาไม่ให้ความเชื่อทุกวันนี้นี่ยังคงมีการรวมตัวปรึกษากันระหว่างเหล่าทัพนะฮะผู้นำกองทัพแล้วก็ทางรัฐบาลมีการทำงานร่วมกันส่วนผู้นำสูงสุดก็ยังคงเป็นผู้บัญชาการสูงสุดอยู่ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีความแตกแยกมีความขัดแย้งกันในประเทศอิหร่านนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สหรัฐนะฮะให้ร้ายต่อประเทศอิหร่านนะฮะเพื่อจะสร้างกระแสให้คนในชาตินั้นลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลเหมือนกับซีนาริโอแรกที่เขาเคยใช้และมันไม่ส่งผลในประเทศอิหร่านส่วนถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงผมถือว่าณตอนนี้นี่คือมัน stalemate strategy นะฮะคือมันอยู่ในช่วงภาวะชะงักทางยุทธศาสตร์ของสงครามที่สหรัฐพยายามที่จะถอนตัวออกแต่ยังหาข้อยุติไม่ได้นะฮะเพราะว่าคืออยากจะเจรจาครั้งที่ 2แต่ใช้วัฒกรรมในการกดขี่ข่มเหงนะฮะอิหร่านก็เลยปฏิเสธว่าถ้ายังคงใช้ภาษานักเลงโตเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดคุยกันแต่ถ้าเกิดปรับคำพูดให้มันดูดีขึ้นนะฮะน่าฟังเราก็จะมาพูดคุยกับสหรัฐอีกครั้งหนึ่งซึ่งทรัมป์เองก็ยังไม่ได้ลดลาวาศอกนะฮะก็ประกาศเพื่อขยายระยะเวลาของการข้อตกลงหยุดยิงซึ่งสิ่งนี้คนอิหร่านทั้งประเทศมองว่าอันนี้คือหนึ่งในชัยชนะของอิหร่านเพราะว่าการเจรจาทุกครั้งของสงครามเนี่ยเป็นการพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างสงครามนั้นๆและผู้ที่ชนะเนี่ยต้องบังคับให้ผู้แพ้เนี่ยต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อที่จะต้องยอมรับเงื่อนไขของผู้ชนะแต่ครั้งนี้เนี่ยชาวโลกเห็นแล้วนะครับว่าสหรัฐต่างหากที่ร้องขอการเจรจากับอิหร่านที่ปากีสถานนะฮะก่อนถึงขั้นที่ว่าJD Vanceจะเดินทางมาไม่มาเปลี่ยนข่าวไปประมาณ 3-4 รอบตรงนี้คือส่งผลให้รู้ว่าในศึกสงครามครั้งนี้เนี่ยผู้ที่ร้องขอเจรจาคือสหรัฐมากกว่าอิหร่านครับอาจารย์เลอพงศ์งี้แสดงว่าติดอยู่อย่างเดียวคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับกับปากของเขากับโทษนะฮะหรือว่ากับสิ่งที่ท่านพิมพ์ใช่ไหมที่ทำให้รู้สึกว่าอิหร่านบอกเฮ้ยถ้าคุณจะมาแรงอย่างนี้คุณจะมากดดันอย่างนี้เราไม่ไปเจรจามันติดอยู่แค่นี้แหละฮะอีก2 เรื่องครับคือในข้อตกลงครั้งก่อนนะฮะคือก่อนที่ไปหยุดยิง2 สัปดาห์เนี่ยอิหร่านประกาศก่อนว่าในเงื่อนไขของข้อตกลงคือถ้าสหรัฐหยุดยิงอิสราเอลหยุดยิงต่อเลบานอนเนี่ยเราจะเปิดช่องแคบเฮอร์มุสนะฮะอิหร่านกดดันในวันที่10จนอิสราเอลเนี่ยยอมนะฮะตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ให้หยุดโจมตีเลบานอนทางอิหร่านจึงประกาศเปิดช่องแคบเฮอร์มุสแต่ปรากฏว่าสหรัฐมากั้นนะฮะมาปิดกั้นปากอ่าวของช่องแคบเฮอร์มุสที่ออกสู่อ่าวโอมานทะเลโอมานอิหร่านก็บอกว่าถ้าเกิดยังปิดอยู่แบบนี้เราก็จะไม่เจรจาดังนั้นถ้าจะวิเคราะห์ว่าอิหร่านจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้เมื่อใดนะฮะผมมอง2 อย่างหนึ่งคือทรัมป์จะต้องลดคำพูดที่หยิ่งยโส2จะต้องเอากองทัพเรือออกจากการปิดกั้นชั้นที่2ของอ่าวทะเลโอมานนะฮะถ้าเกิดว่าเอาออกไปแล้วเนี่ยเขาถือว่าเขาก็พร้อมที่จะเจรจาแต่จะต้องเป็นเจรจาที่มีความยุติธรรมและมีความเท่าเทียมกันจะต้องไม่เป็นการเจรจาที่บังคับข่มเหงนะครับ
โอ้ยอันนี้มันวัดใจกันเลยนะอาจารย์จักรภพถ้าทรัมป์ก็ไม่ยอม โอ้แน่นอน คือกำลังจะพูดว่าที่อาจารย์เลยผมพูดเนี่ยไปแตะเรื่องที่สำคัญมากแล้วผมเห็นด้วยมากคือเรื่องสงครามเจตนารมณ์ will power คือสหรัฐจะพลาดมากถ้าหากไปตั้งใจจะเอาสงครามจิตวิทยาชนะอิหร่านว่าตกลงอย่างนี้แล้วถอยแล้วเปลี่ยนเอาจนกระทั่งเหนื่อยไปข้างหนึ่งแล้วยอมอิหร่านจะทำสงครามนี้ได้นานกว่าสหรัฐมากถ้าใช้เกมนี้นะ เท่าที่ฟังอาจารย์เลอพงษ์พูดนี่อิหร่านเขาก็ไม่ได้เหนื่อยนะ ไม่ได้เหนื่อยค่ะเพราะอิหร่านเขาใช้ยุทธศาสตร์ในการยื้อเวลาเอาไว้อยู่แล้ว ยื้อที่ใครที่จะสามารถที่จะอดทนต่อการกดดันอันนี้นะคะแล้วถ้าเราดูเนี่ยในภาวะที่กดดันเนี่ยตัวประกันที่สำคัญก็คือชาวโลกที่เดือดร้อนมากกว่ากองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งอันนี้เป็นแรงที่จะทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องคิดให้หนัก ซึ่งนั่นคือยุทธศาสตร์ที่แท้จริงของอิหร่านนะทำให้โลกบีบสหรัฐกลับมาอีกครั้งหนึ่งโลกล้อมอเมริกาเพื่อให้ยุติการกระทำขออนุญาตถามอาจารย์เลอพงษ์นิดได้ เชิญเชิญ อาจารย์เลอพงษ์ครับจักรภพนะครับขออนุญาตถามอาจารย์นิดครับว่าหลังจากที่มีการสังหารผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านไปเนี่ยและมีการตั้งบุตรชายขึ้นมาแทน เราได้เห็นแหล่งข่าวระดับสูงในอิหร่านออกมาจากประธานสภาบ้างออกมาจาก spiritual leader ท่านใหม่บ้างเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการรวมศูนย์เป็นหนึ่งเดียวกันของผู้นำอิหร่านไหมอาจารย์หรือว่าเขาต่อกันได้ติด ครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับคุณดร.จักรภพนะฮะผมตอบแบบนี้ดีกว่าว่า ครับ การโฆษณาชวนเชื่อของตะวันตกนะฮะที่บอกว่าสามารถสังหารผู้นำสูงสุดได้แล้วเนี่ยจะนำไปสู่การล่มสลายของระบอบการปกครองอิหร่านหรือรัฐอิสลามแห่งอิหร่านซึ่งในความเป็นจริงแล้วคือมันสวนทางอย่างสิ้นเชิงนะฮะระบอบการปกครองเนี่ยคือมันเป็นระบอบหนึ่งที่ถูกประกาศสถาปนาโดยอิหม่ามโคเมนีผู้ล่วงลับดังนั้นเนี่ยระบอบอิสลามในที่นี้เนี่ยคือมีผู้นำสูงสุดคือวิลายัตุลฟากีนะฮะหรือ Supreme Leader ที่เรารู้จักดังนั้นเนี่ยการสังหารตัวบุคคลไม่ได้แปลว่าระบอบนั้นจะล่มสลายหรือจะตายตามไป เมื่อสังหารไปแล้วเนี่ยผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะฮะตามประมวลกฎหมายของอิหร่านผ่านสภาชำนาญการที่มีการเลือกสรรขึ้นมาเนี่ยก็จะดำรงตำแหน่งนี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อตอนที่สังหารไปแล้วนะฮะวันแรก2 วันแรกในประชาชนโศกเศร้าเป็นอย่างมากแต่หลังจากที่มีการประชุมของสภาชำนาญการเนี่ยเมื่อเลือกตั้งซะยิดมุสตาบาขึ้นมาดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยประชาชนทั่วประเทศกองทัพทั้งหมดประกาศให้สัตยาบันคือประกาศยอมรับดังนั้นความขัดแย้งนะฮะหรือการไม่ยอมรับผู้นำคนปัจจุบันนี่คือแทบจะเป็น 0% เลยนอกจากคนอิหร่านที่อยู่ต่างประเทศที่ต่อต้านระบบการปกครองอิสลามส่วนคนในประเทศนะฮะคือยังคงให้สัตยาบันและคงยึดมั่นในดำริของผู้นำคนปัจจุบันนี้นะฮะอย่างล้นเหลือเหมือนกับผู้นำท่านก่อนๆเลยนะครับ แล้วมีภาพของท่านมุสตาบาออกมาปรากฏให้กับสาธารณชนได้เห็นบ้างหรือเปล่าครับที่เพราะว่าเรามีข่าวใช่ไหมก่อนหน้านี้เคยคุยกับอาจารย์เลอพงษ์เหมือนกันว่าท่านได้รับบาดเจ็บตกลงมีภาพท่านได้ออกมาหรือเปล่าฮะหลังๆนี้หนึ่งตั้งแต่ช่วงที่สงครามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีภาพท่านออกมาแต่ว่ามีสารของท่านเนี่ยส่งมาประมาณเกือบ10 ฉบับแล้วนะฮะซึ่งก็ตรงกับวโรกาสต่างๆ ที่เป็นปฏิทินของอิหร่านที่ผู้นำสูงสุดท่านก่อนเนี่ยจะคอยส่งสารไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่การเสียชีวิตของผู้นำเหล่าทัพนะฮะหรือการส่งอวยพรวันธรรมชาติของอิหร่านการปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้คือธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำสูงสุดท่านก่อนเนี่ยท่านปัจจุบันก็ยังคงดำเนินตามรอยเดิมนะฮะคือการส่งสารแต่ถามว่าการปรากฏตัวผมยังมองว่าการปรากฏตัวยังไม่ปรากฏเพราะว่าณวันนี้ก็คืออยู่ในช่วงวิกฤตของสงครามอยู่นะฮะนักวิเคราะห์อิหร่านโดยเฉพาะที่ปรึกษาของกอลิบอฟเนี่ยมหดีโมฮัมมัดีได้ทวิตแล้วก็ทั่วโลกเอาไปลงเอาไปตีพิมพ์ข่าวนะฮะที่ว่าอิสราเอลกำลังจ้องนะฮะเพื่อจะรีบปฏิบัติการในลักษณะเผลอเพื่อจะโจมตีสังหารแกนนำระดับสูงของรัฐบาลและก็ผู้นำดังนั้นการปรากฏตัวของแกนนำหรือผู้นำสูงสุดเนี่ยยังไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะเขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะประกาศและจะปรากฏตัวให้สาธารณชนได้เห็นครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามันก็มีลอจิกอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่อย่างนี้ฮะอาจารย์เลอพงษ์อาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์ขออนุญาตนิดเดียวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการโพสต์ผ่าน Truth Social อีกครั้งหนึ่งนะก็คือ 10:41 นาทีตามเวลาประเทศไทยเมื่อช่วงเช้านี้นะครับคุณผู้ชมบอกว่าอิหร่านกำลังล่มสลายทางการเงินเขียนอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าพวกเขาต้องการให้เปิดช่องแคบฮอร์มุสทันทีเพราะตอนนี้หิวกระหายเงินสดหนักมากสูญรายได้นะไปวันละประมาณ$500 ล้านสหรัฐแม้แต่ทหารและตำรวจยังออกมาบ่นว่าไม่ได้รับค่าจ้างเลยสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้ว SOS แบบนี้นะครับ
อาจารย์เลอพงศ์ข้อเท็จจริงในประเทศเป็นอย่างไร เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าว่าการวิกฤตเรื่องของไร้เงินสดเนี่ยมันหนักขนาดนี้ใช่หรือไม่พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมส่งไม่เถียงครับยังอยู่อาจารย์พรพันธ์อาจารย์จักรภพและอาจารย์เลอพงศ์นะครับที่ต่อสายมาจากอิหร่านนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ก่อนที่จะไปประเด็นนะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าตอนเนี้ยอิหร่านหนักมากนะฮะมีวิกฤตทางด้านของเศรษฐกิจกำลังพังทลายไร้เงินสดนะครับก่อนที่จะไปประเด็นนั้นผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานจากสื่ออิหร่านว่าประชาชนชาวอิหร่านซึ่งตรงกับที่อาจารย์เลอพงศ์เป็นคนออกมาให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้บอกว่าได้ออกมาเดินขบวนชุมนุมสนับสนุนรัฐบาลซึ่งการชุมนุมดังกล่าวจัดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศอิหร่านโดยในการชุมนุมมีการนำขีปนาวุธนำวิถีหรือว่า ballistic missiles ระดับยุทธศาสตร์ออกมาแสดงด้วยโดยเฉพาะมีรุ่นกาดกับรุ่นคอรัมชะ 4 ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกลที่ทรงอนุภาพและทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของอิหร่านอาจารย์พรพันธ์เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราพักเบรกอาจารย์ได้อธิบายเรื่องของคอรัมชะมันมีความหมายยังไงค่ะคอรัมชะเป็นชื่อเมืองนะคะเป็นชื่อเมืองที่ในช่วงสงครามอิรักอิหร่าน 1980-1988 นะคะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะแล้วก็ในทุกๆปีอิหร่านก็จะรำลึกถึงเหตุการณ์สงคราม 8 ปีอิรักอิหร่านแล้วก็จะมีการไปเคารพสถานที่นะคะไปเยี่ยมสถานที่เพราะฉะนั้นชื่ออาวุธที่ตั้งว่าโครัมชะชะฮอหรือว่าโครัมชะ4เนี่ยนะคะก็คือนอกจากแสนยานุภาพของอาวุธแล้วนะคะก็คือเป็นการแสดงหรือว่ารำลึกถึงก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คนในชาติเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือว่าสร้างความรู้สึกร่วมกันแล้วก็ในสงครามอิรักอิหร่านในครั้งนั้นอ่ะเป็นสงครามที่ทำให้คนอิหร่านยิ่งรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพอใช้ชื่อขีปนาวุธอันเนี้ยนะคะก็ทำให้สร้างเป็นแรงกระตุ้นอย่างหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ในการเดินขบวนเราจะสังเกตได้เลยว่าจะไปที่จัตุรัสหรือว่าเมดอนเอกรอบนะคะซึ่งก็คือแปลว่าการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง develop นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะคะซึ่งใช้ทั้งสถานที่แล้วก็ใช้ทั้งชื่อที่เป็นมีนัยยะสำคัญที่ทำให้คนอิหร่านรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของตัวเองสร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็ความเชื่อมั่นของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์จักรภพนิดเดียวฮะนี่คือภาพที่สหรัฐไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเพราะสหรัฐคิดว่าจะเกิดการลุกฮือขึ้นมาแล้วต่อต้านแล้วก็ new regime change นี่คือภาพที่สหรัฐไม่ได้คิดใช่ไหม ตอบสั้นๆคือใช่แต่ว่าตอบให้ยาวอีกนิดนึงก็คือว่าปัญหามันเริ่มต้นตั้งแต่สหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยซึ่งเป็นคู่สงครามไปตีอิหร่านคราวนี้ตั้งเป้าหมายที่ไม่ตรงกันอิสราเอลตั้งเป้าหมายว่าจะทำลายขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐตั้งเป้าหมายว่าจะเอาแค่กำจัดชนชั้นนำโดยคิดว่าอิสราเอลจะไปทำงานต่อปรากฏพอมันเกิดช่องว่างระหว่างนั้นตัวนี้ก็เกิดสภาพที่เราไปไม่ถูกไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยกลับก็ไม่ได้แล้วสิ่งที่สหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยทำจะเรียกว่าเป็นบาปกรรมใหญ่ที่สุดคราวนี้ซึ่งจะทำให้เป็นเงื่อนไขสำคัญของโลกก็คือว่าการที่เข้าไปโจมตีอิหร่านโดยที่ไม่ได้มีเรื่องของ sense of urgency อิหร่านไม่ได้ทำอะไรที่มันฉุกเฉินเดี๋ยวนี้คือกูกำหนดเองว่าจะเข้าไปปราบเดี๋ยวนี้นะโดยอ้างว่าเราจะยิงซึ่งไม่ได้มีหลักฐานเลยเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นการทำให้ฝ่ายอิหร่านเนี่ยได้ความชอบธรรมที่จะโจมตีอิสราเอลในโอกาสต่อไปได้คือตัวเองไปเปิดเกมใหม่กับการทำสงครามเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สหรัฐเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่รับผิดชอบเรื่องอิสราเอลเนทันยาฮูเองตอนนี้เป็นนายกอิสราเอลเองถ้าไม่มีสงครามก็โดนจับติดคุกคดีคอร์รัปชันอยู่เหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าคนแก่2 คนที่ตัดสินใจพาโลกทั้งโลกก็ไปสู่ชะตากรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่รับผิดชอบทั้งกันทั้งคู่คนหนึ่งอาจจะแพ้เลือกตั้งไปคนหนึ่งอาจจะเข้าคุกนี่คือปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยก็คือการที่มีคนอื่นซึ่งมีอำนาจในทางที่จะถ่วงดุลกับ2 คนนี้เนี่ยดึงตรงนี้ออกมาจากวงล้อมในของสงครามซะคือปัญหาคือทรัมป์เนี่ยเข้าไปตั้งวงจรอำนาจของเขาให้ตัวเขามีอำนาจสูงสุดเจดีแวนซ์รุ่นลูกนะแล้วก็มีประสบการณ์ทางการเมืองน้อยมากเป็นสวเพียงสมัยเดียวเป็นนักเขียนมือรางวัลมาจากอเมริกาที่จนคือเป็นที่เรียกว่าฟรินช์อเมริกาพวกชายขอบมาด้วยความโกรธว่าขาวต้องไม่แพ้ชนสีผิวอื่นมันต้องไม่เหนือกว่าเหลืองต้องไม่เหนือกว่าดำต้องไม่เหนือกว่า
ไอ้ความตื้นตรงเนี้ยมันนำมาสู่นโยบายต่างประเทศที่แบ่งเป็นเลวดีถูกผิด ซึ่งโลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่มีตรงกลาง มันไม่มีตรงกลางเพราะฉะนั้นเมื่อทรัมป์ได้คนแบบนี้มาเป็นก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้ คือพูดง่ายๆว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนวางโครงสร้างในการทำงานที่นำมาสู่ปัญหาของสหรัฐเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าสหรัฐเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงใหญ่ในการเลือกตั้งกลางเทอมเดือนพฤศจิกายนที่อาจารย์เลอพงษ์พูดถึงเนี่ยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยจะโดนหักปีกก็คือว่าเดโมแครตจะได้รับเลือกตั้งมากทั้งในคอนเกรสก็คือทั้งสภาผู้แทนและทั้งวุฒิสภา นั่นหมายความว่าถ้าเขาหาทางออกไม่ได้ถูกต้องมันจะออกมาเป็น ถูกต้อง แต่ถ้าเขาหาทางออกจบเร็วแล้ว ครับ จบได้ดีเนี่ยยังมีโอกาสใช่ไหมที่ Republican ประธานาธิบดีทรัมป์ยังสามารถที่จะครองเสียงในสภาได้ แต่เรานึกถึงภาพนะสงครามมันนับกันเป็นรายวันไอ้นี่มันหลายเดือนเลยถึงจุดนั้นทรัมป์จะเล่นเกมอะไร จะใช้มายากลในเจ้านกพิราบมาจากปลายเสื้อเจ้าดอกกุหลาบมาได้กี่วัน เพื่อให้คนอเมริกันได้ยืนอยู่กับตัวเองณวันนี้คะแนนนิยมก็ต่ำลงไปเกือบ 35 อา แล้ว จารย์เลอพงษ์บอก 37อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยยังไม่ได้แพ้กันชัดเจนนะเพียงแค่ 36% 37%เนี่ยมันสะท้อนมาจากการที่ทรัมป์เนี่ยกลับกับพูดกลับไปกลับมา ความไม่ไว้ใจ ทำท่าจะเหิมใหญ่ถอยกลับมาด้วยความไม่มั่นใจ ตรงนี้มันทำให้คนสหรัฐเนี่ยเสื่อมศรัทธาลง โอเค ความพ่ายแพ้ที่แท้จริงหรือความเสียหายแท้จริงมันยังไม่มานะ รอเวลาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันวันนั้นจะเป็นวันไหนอะไรยังไง แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่หยุดที่จะโพสต์ในทูตโซเชียล แต่ขอเสริมนิดเดียวครับ แต่ก็ต้องพูดให้น้ำหนักเท่ากันนะทั้งฝ่ายอิหร่านเองก็ต้องไม่เหิมกับชัยชนะครั้งนี้ จนออกมาใช้กระบวนการและเครือข่ายทั่วโลกของตนเองเนี่ยในการดำเนินการที่โลกรู้สึกว่านี่คือผู้ร้ายจริงตามที่สหรัฐกล่าวหา ต้องไม่บีบคนอื่นเหมือนกัน ต้องวางตัวให้อยู่ในภาวะที่เป็นอ่อนผา เพราะตอนนี้เขากำลังจะบอกว่าสหรัฐบีบเขาถูกต้องไหมครับ ใช่ ตัวเองก็ต้องไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังบอกว่าคนอื่นนำมาทำใส่เขาอ่ะอาจารย์เลอพงษ์ครับ ไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับการโพสต์บอกว่าเศรษฐกิจอิหร่านกำลังพังทลาย เป็นยังไงฮะเศรษฐกิจอิหร่านณตอนนี้ ไร้เงินสด แล้วขาดรายได้วันละ$500 ล้านสหรัฐจริงหรือเปล่าฮะ เศรษฐกิจอิหร่านก็ยังคงเป็นเศรษฐกิจเหมือนกับช่วงก่อนสงครามนะครับ เพราะว่าเป็นเศรษฐกิจที่ถูกปิดล้อมทางด้านเศรษฐกิจมาถึง 47 ปีแล้วนะครับ อ๋อ ดังนั้นทุกวันนี้นี่คือเศรษฐกิจใน คุ้น อิหร่านก็ยังคงเป็นปกตินะฮะ เหมื ป อน ระชาชน เดิม ก็ยังคงรับเงินเดือนปกตินะคำพูดของทรัมป์ก็คือเป็นคำพูดที่โกหกเช่นเคยนะฮะวันนี้วันที่ 1 ของอิหร่านวันนี้วันที่ 2 เดือนอิหร่านฮะวันโอทิเบชเมื่อวานก็เงินเดือนผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ก็โอนเข้าปกตินะที่บอกว่าไม่มีเงินเดือนนั่นคือโกหกขนาดระดับอาจารย์เงินเดือนยังเข้าเลยอย่างนี้ต้องไปถามว่าทางการตำรวจทหารเงินเดือนเขาจะเข้าหรือเปล่านะฮะ ฮะ คือทำให้รู้ว่าทุกอย่างนี่คือมันเป็นคำพูดที่เกิดในภาวะสงครามนะฮะเพราะว่าสงครามทางด้านยุทธปัจจัยเนี่ยสหรัฐแพ้ในภูมิภาคยังไม่สามารถเปิดช่องแคบของมุสได้ดังนั้นสงครามหนึ่งที่สหรัฐสามารถที่จะทำได้ผ่านทรัมป์ก็คือสงครามทางด้านสื่อ เพราะว่ามีผู้เสพสื่อจากทั่วทั้งโลกก็ยังคงฟังและเชื่อคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์อยู่ ในความเป็นจริงชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนในอิหร่าน ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะไม่มีอะไรขาดแคลนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติ อาหารเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างปกติทั้งหมดนะฮะคือ ไม่มีการกักตุน ให้ ไม่มีการกักตุนไม่มีการต้องมาต่อแถว แบบที่เราเคยเห็นภาพที่ประเทศไทยตรงปั๊มน้ำมันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนไม่มีอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ ไม่มีเลยครับ ต่อแถวน้ำมันก็ไม่มีซื้อเมื่อวานผมขับรถไปซื้อข้าวสารได้ข้าวไทยมาด้วยนะฮะ ผมยังลงโฆษณาเลยว่าได้ข้าวสารไทยมา คือทุกอย่างยังใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติ ที่ไม่ปกติอย่างหนึ่งคือตอนกลางคืนรถจะติดมากนะ อ้าว 3 ทุ่มเป็นต้นไป ทำไม ติด ฮะ ทุกจังหวัด เพราะว่าคนออกไปถือธงไปสนับสนุนกองทัพนี่แหละฮะที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก่อนสงคราม ทุกจังหวัดเลยนะฮะต้องขอย้ำว่าทุกจังหวัดทุกคืนตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงประมาณตี 2นะฮะ โอ้ ประชาชนออกไปเดินขบวนแบบโอ้โหเยอะอย่างมากทุกจังหวัดทุกเมืองผมยังมีโอกาสขึ้นไปปราศัยในหลายพื้นที่ด้วยกันก็ยังคงเห็นประชาชนออกมาให้การสนับสนุน ตรงนี้นะฮะที่อยากจะบอกว่าศึกสงครามครั้งนี้คงพิสูจน์อะไรให้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับว่าประชาชนยังคงยึดมั่นในระบอบการปกครอง โดยมีผู้นำสูงสุดท่านใหม่นะฮะขึ้น ครั มา บ มีอำนาจอยู่ และยังคงให้การสนับสนุนกองทัพ ต้องอย่าลืมนะฮะว่ากองทัพกับรัฐบาลถ้ายังเดินคู่กันได้ และมีประชาชนสนับสนุนไม่มีสงครามไหนหรอกครับที่จะแพ้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อิหร่านถือว่าเป็นยุทธวิธีที่สำคัญที่สุด ครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับคุณทินคือเมื่อวานนี้ตอนดึกเนี่ยผู้บัญชาการกองกำลังอวกาศของอิหร่านซิดมาจิดนะฮะ ครับ มูซาวี ซึ่งเป็นคนที่กดปุ่มยิงอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาตลอดนะฮะได้ทวิตนะฮะสำคัญมากและออกแถลงนะฮะออกแถลงว่า
วันนี้นี่คือเราไม่ได้สนใจจะขยายเวลาหรือคุณจะไม่ขยายเวลา คุณจะตกลงหรือไม่ตกลง เราพร้อมที่จะยิงคุณทุกเมื่อ และขอประกาศให้กลุ่มประเทศอ่าวอาหรับที่ ครับ ครั้งต่อไปถ้าเกิดเปิดโอกาสให้สหรัฐใช้ประเทศของคุณโจมตีเราจงอำลาโรงกลั่นน้ำมันของคุณได้เลย แล้วก็เขียนถึงประชาชน2ประโยคสุดท้ายนะฮะว่าประชาชนที่คุณออกมาสนับสนุนขอบคุณมาก หลังจากนี้คุณจะให้ผมกดปุ่มยิงไปตรงจุดไหนกรุณาเขียนบอกมา ผมจะยิงตามคำพูดของคุณ อันนี้คือคำพูดที่สำคัญอย่างมาก เพราะว่ายังเป็นผู้บัญชาการอีกคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่อิสราเอลแล้วก็สหรัฐตามล่านะฮะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าความเป็นจริงนะฮะ ครับ ที่อยู่ในพื้นที่นี้กับสิ่งที่ข่าวออกไปนะมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะ ใช่ เพราะเราก็วิเคราะห์กันมาตลอดนะอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์อาจารย์เลอพงศ์คือ เราจะได้ข่าวจากทางด้านของฝั่งอิหร่านหรือตะวันตกกลางค่อนข้างที่จะจำกัด ไม่เหมือนกับข่าวตะวันตกที่จะมีออกมาอย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ความเป็นธรรมมันต้องบาลานซ์กันอ่ะข่าว 80% มาจากตะวันตก 20% ออกมาจากอิหร่าน เราก็ไม่รู้ว่าตกลงข้อเท็จจริงมันคือ เรารู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างข่าวระหว่างประเทศเนี่ยมันอยู่ในมือสหรัฐมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีข่าวอิหร่านออกมาบ้างเนี่ยก็ถือว่าอิหร่านก็ได้อำนาจต่อรองพอสมควรนะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยแล้วมาต่อจากที่อาจารย์เลอพงศ์ได้พูดเนี่ยก็คือว่าความเกลียดชังถ้าใช้คำนี้ได้นะหรือความไม่พอใจที่ประชาชนอิหร่านมีต่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้มีมาเฉพาะคราวนี้นะมันย้อนกลับไปตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยทดสอบฝีมือการไปกระตุ้นให้เกิดการรัฐประหารโค่นรัฐบาลประเทศอื่นเนี่ยที่อิหร่านนะอิหร่านเนี่ยเป็นสนามทดลองแรกของ CIA เลยตอนนั้นนะในการโค่นโมซาเดตอนนั้นนะเพราะโมซาเดเนี่ยไปเอาสัมปทานน้ำมันคืนมาจากอังกฤษฝรั่งเศส ซึ่งมายึดครองอิหร่านเป็นโคโลนีในตอนนั้นเป็นรัฐอาณานิคม พูดง่ายๆว่าสองอย่างที่สหรัฐอาจจะไม่ได้คำว่าสหรัฐผมหมายถึงทรัมป์นะไม่ได้คาดถึงก็คือหนึ่งความไม่พอใจที่คนอิหร่านมีต่ออเมริกันมันมีมายาวนานมันเป็นสิ่งที่ฝังมาในครอบครัวอันที่สองก็คือว่าอย่างที่อาจารย์เลอผมพูดอันนี้ผมอยากจะเน้นย้ำผมคิดว่าสำคัญเขาอยู่ในบรรยากาศของการปฏิวัติมาตลอด โอเค อาจารย์ผมขออนุญาตนิดเดียวผมต้องจบทางทีวีฮะให้ไปต่อที่ออนไลน์นิดนึงสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงผมไม่แน่ใจอาจารย์เลอพงษ์ยังพอมีเวลากับเราสัก5 นาทีได้ไหมฮะเดี๋ยวไปต่อกันออนไลน์สั้นๆนิดเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยต่อออนไลน์รวมถึงเหตุการณ์ที่มีการยิงเรืออิหร่านยิงเรือบรรทุกสินค้านะฮะ2 ลำนะครับเมื่อล่าสุดนะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมในออนไลน์ขอบคุณอาจารย์ทั้ง 2 ท่านตรงนี้นะฮะอาจารย์เลอพงษ์เดี๋ยวเราไปเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับมากันคุณผู้ชมครับถกไม่ถึงช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กันครบนะฮะอาจารย์เลอพงษ์ยังอยู่ในสายกับเรานะครับรวมถึงอาจารย์จักรภพและอาจารย์พรพันธ์นะครับถกไม่ถึงในช่วงนี้แน่นอนฮะกำลังวิเคราะห์สถานการณ์ของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกานะครับเพราะมันมีผลกระทบกับทั่วโลกแล้วเราก็ยังติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยสันติภาพมันจะเกิดขึ้นในพื้นที่หรือไม่เราเป็นสื่อเนาะอาจารย์เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้บาลานซ์ที่ผ่านมาเราก็ได้ข่าวจากตะวันออกตกค่อนข้างเยอะนะฮะจากทางด้านของอิหร่านอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของข่าวสารที่ออกมาแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์จักรภพก็เคยอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ อาจารย์พรพันธ์ที่อิหร่าน อาจารย์พรพันธ์ที่อิหร่าน พอดีเลย อาจารย์เลอพงษ์อิหร่านอยู่อิหร่านตัวจริงในตอนนี้ ในปัจจุบัน ในปัจจุบันครับคุณ ก็ ผู้ช เลย มครับ อยากเสริมนิดหนึ่งว่าในยามสงครามเนี่ยไม่ใช่แยกเฉพาะข่าวให้มีน้ำหนักเท่ากันอย่างเดียวนะคุณทินยังต้องแยกระหว่างโฆษณาชวนเชื่อกับข้อเท็จจริงอีกนะ ใช่ค่ะ มันปนกันหมดนะตอนเนี้ย ฮะ บางทีเราก็งงโดนลากไปในสิ่งที่ไม่เป็นจริง แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ช่องแคบฮอร์มุสอาจารย์เลอพงษ์ตกลงยุทธศาสตร์ strategy ของอิหร่านคือจะควบคุมช่องแคบฮอร์มุสถ้าใครผ่านไม่ได้รับอนุญาตคือจะยิงอย่างเดียวเลยใช่ไหมตอนนี้ ใช่ครับคือช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยยังคงเป็นน่านน้ำแล้วก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของอิหร่านในศึกสงครามครั้งนี้นะฮะและหลังจากนี้ผมคิดว่ามาตรการในการอนุญาตให้เรือสินค้าต่างๆแล่นผ่านเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าคือถ้าสงครามจบนะฮะอิหร่านจะเพิ่มมาตรการใหม่คือช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันกว้างเกือบประมาณ40 กิโลเมตรระหว่าง
โอมานแล้วก็อิหร่านใช่ไหมฮะแต่หลังจากนี้เนี่ยอิหร่านจะบังคับให้ทุกเรือจะต้องผ่านเกาะที่อยู่ตรงระหว่างช่องแคบฮอร์มุซกับแผ่นดินของอิหร่านซึ่งห่างประมาณแค่10 กิโลความลึกของน่านน้ำตรงนั้นประมาณ80 ถึง 100 เมตรนะฮะและก็ทุกเรือจะต้องแล่นเข้าผ่านตรงนั้นเพื่อผ่านการตรวจสอบของกองทัพเรืออิหร่านซึ่งเรียกว่าเกาะลอรักนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ใกล้กับพื้นดินของอิหร่านมากที่สุดก่อนหน้านี้นี่คือจะผ่านฮอร์มุซนี่คือจะผ่านตรงกลางเลยซึ่งเป็นเขตความควบคุมระหว่างโอมานกับอิหร่านร่วมกันแต่หลังจากนี้เนี่ยจะต้องผ่านเกาะเล็กๆของอิหร่านส่วนมีการยิงเรือหรือเปล่านี่คือก่อนหน้านี้ยิงนะเพราะเขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐยังคงปิดอยู่ที่ทะเลโอมานอิหร่านก็จะไม่อนุญาตให้เรือด้านผ่านเว้นเรือที่ได้รับอนุญาตแล้วมีการชำระแล้วเนี่ยก็อนุญาตให้ผ่านก็มีบางเรือที่ไม่ได้ชำระนะฮะหรือบางเรือที่บอกว่าไม่ได้ขออนุญาตก่อนชำระหรือเปล่าผมไม่ทราบเอาว่าไม่ได้ขออนุญาตก่อนอิหร่านก็เตือนไป2-3 ครั้งแล้วปรากฏก็ยิงไปนะฮะนอกเหนือจากนั้นก็มีเรืออิหร่านก็ถูกสหรัฐยิงเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยวิกฤตในช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยผมยังคิดว่าเป็นวิกฤตที่ยังอันตรายแล้วก็เปลี่ยนได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะครับจากศึกสงครามในครั้งนี้ผมถามต่อนิดได้ไหมครับ เชิญฮะ เลยผมครับถามในประเด็นนี้นิดเถอะฟังแล้วมันก็กลัวแทน ยังไง นักการค้าต่อไปในอนาคตนะเพราะว่าการหยุดเคลียร์แรนซ์ใดก็ตามทีเนี่ยมันจะเกิดผล2 อย่างแน่นอนก็คือ1เพิ่มขั้นตอนในการโลจิสติกในการเดินทางนะครับแล้ว2อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยอยากถามอาจารย์เราผมว่าถ้าที่อาจารย์ได้ยินเนี่ยมันเฉพาะกองเรือที่มาจากซีกเราคือเวสต์บาวคือตะวันออกมุ่งไปตะวันตกหรือตะวันตกมาตะวันออกก็โดนด้วยคือตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับคุณจักรภพว่าเรือที่มาจากตรงไหนแล้วจะไปตรงไหนแต่ที่ชัดเจนเลยคือ1เขาบอกว่าเรือที่เป็นเรือของศัตรูหรือผลประโยชน์ของเรือสินค้านั้นเป็นของศัตรูหรือเจ้าของเรือเป็นของศัตรูเขาไม่อนุญาตให้แล่นผ่านทุกกรณีส่วนเรืออื่นๆจะเป็นเรือน้ำมันหรือเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเข้าอยู่ในกฎเกณฑ์ของมาตรการที่อิหร่านจะประกาศต่อไปส่วนมันจะสร้างภาระหรือเปล่าอิหร่านเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้40 กว่าปี50 ปีเขาครองตรงช่องแคบฮอร์มุซเพราะเขาอ้างว่าเขาครองมาตั้ง1,000 ปีแล้วนะฮะเขาบอกว่าเขาปล่อยให้อิสระตลอดแต่ว่านานาประเทศก็ไม่เคยสนใจช่องแคบฮอร์มุซว่าเป็นของใครและทำไมใครเป็นคนให้ผ่านแบบง่ายดายแต่พอเกิดสงครามในครั้งนี้แล้วสหรัฐมาละเมิดอธิปไตยของอิหร่านเขาบอกว่าหลังจากวันนี้เนี่ยเราจะต้องประกาศศักดาขึ้นมาว่าคือเราถูกทำลายเราถูกโจมตีเราถูกลอบสังหารผู้นำเราจะต้องประกาศศักดาว่าช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยมันเป็นของเราและหลังจากนี้จะต้องผ่านมาตรการที่เราอิหร่านเป็นผู้กำหนดนะครับอย่างนี้เนี่ยอาจารย์เลอพงศ์ครับคือทางด้านของทรัมป์ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Squawk Box ของCNBC นะฮะอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์ระบุชัดเจนบอกว่าสหรัฐเพิ่งสกัดจับเรือลำหนึ่งนะฮะซึ่งบนเรือมีของบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนักและทรัมป์ใช้คำเปรียบเปรยว่ามันคือของขวัญจากจีนก็คือ a gift from China ซึ่งตอนสัมภาษณ์นะฮะทรัมป์ไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่าไอ้ของนั้นมันคืออะไรแต่ทำท่าทีเชิงแบบประชดประชันบอกว่าเขาคิดว่าเขาตกลงทำความเข้าใจกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วนะแต่ทำไมยังมีการส่งของนี่มาอีกแต่เขาไม่บอกมันคืออะไรนะแต่เราก็อนุมานแหละเพราะว่าท่านตบท้ายบอกว่าอะไรรู้ไหมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าก็นะสงครามมันก็เป็นแบบนี้แหละถึงแม้จะไม่ได้ระบุว่าเป็นเรือลำใดยังไงแต่บอกว่ามันมีของขวัญจากจีนอนุมานเอาเองนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจีนส่งอะไรให้กับอิหร่านหรือเปล่าทราบไหมว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยในคืนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับจีนที่มันเป็นผลมาจากสงครามครั้งนี้จีนเนี่ยโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพบประธานาธิบดีเดนิสชาโปของโมซัมบิกซึ่งเป็นตัวแทนของ54 ประเทศแอฟริกามารับข้อตกลงจากจีนว่าจะลดภาษีสินค้าระหว่างกันเหลือ 0%จีนเนี่ยจะกลับไปส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับแอฟริกาใหม่ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรเป็นแหล่งแร่ธาตุต่างๆของโลกเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าในขณะที่ทรัมป์ทำได้แค่แซะจีนว่าอย่ามาเอาประโยชน์ใหญ่การครั้งนี้จีนไปหา real economy เลยไปหาเศรษฐกิจตัวจริงแล้วตอนนี้เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างเรื่องช่องแคบฮอร์มุซที่อาจารย์เลอพงษ์เล่าเนี่ยซึ่งผมก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าเขาคิดที่จะทำ clearance ตรงเกาะตรงนั้นเลรักเนี่ยนะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าลองเทียบกับที่สหรัฐใช้อำนาจดิทรัมป์ออกมาเมื่อ6 เดือนก่อนประกาศขึ้นภาษีพรวดเลยทั่วโลกเลยทุกคนวิ่งไปกราบกรานขอร้องเจรจาอันนั้นดูเหมือนสหรัฐจะเอาอำนาจทางการเมืองมาใช้กับอำนาจเศรษฐกิจใช่ไหมตอนนี้อิหร่านย้อนสอนละเรือทุกลำมารีเนอร์ที่จะผ่าน
ช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยต้องผ่านการเคลียร์แดนตรงนี้ตรงเนี้ยมันกำลังจะวัดดวงแล้วว่าโมเดลของใครเนี่ยจะแสดงอำนาจทางการเมืองที่มีผลต่อเศรษฐกิจได้มากกว่ากัน แต่ถ้ามองในสงครามครั้งเนี้ยนะคะจะเห็นได้เลยว่าอิหร่านใช้โอกาสนี้ในการที่จะเปลี่ยนระเบียบในภูมิภาคนะคะเปลี่ยนระเบียบในภูมิภาคที่จากเดิมอิหร่านก็เป็นที่กังวลใจของประเทศในภูมิภาคในเรื่องของความสามารถของอิหร่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอมาถึงวันเนี้ยอิหร่านก็กล้าที่จะเปิดเผยตัวเองที่ความกังวลที่ทุกคนตั้งข้อสังเกตจะมีอาวุธนิวเคลียร์ไหมหรือว่าศักยภาพของอิหร่านแค่ไหนซึ่งในตอนนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าศักยภาพของอิหร่านเกินกว่าที่เราคิดไว้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อิหร่านน่าจะคิดไปไกลกว่านั้นก็คือว่าในการจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่องแคบก็ตามหรือว่าการจัดการระเบียบในภูมิภาคซึ่งเดิมที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปมีบทบาทมากเหมือนที่จาเลอพงศ์กล่าวเมื่อสักครู่นะคะที่บอกว่ามีข้อไปถึงประเทศในภูมิภาคประเทศรอบอ่าวทั้งหลายว่าคิดให้ดีว่าจะเอายังไงจะให้กองทัพของสหรัฐอยู่ไหมก็คือแปลว่าในเวลาเนี้ยอิหร่านตอบโต้ในเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศแล้วล่ะว่าระเบียบที่เคยมีแบบเดิมเนี่ยมันจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อาจารย์เลอพงศ์ครับแล้วปฏิกิริยาของประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนั้นของทางด้านอิหร่านนะครับประเทศเพื่อนบ้านเขามีปฏิกิริยาไงกับสิ่งที่อิหร่านประกาศออกมาแล้วก็วางจุดยืนตรงนี้ครับครับก่อนที่จะไปตอบตรงนี้ขอทวนคำอธิบายของอาจารย์จักรภพฮะตรงประเด็นฮะอิหร่านนักวิเคราะห์อิหร่านก็มองว่าตอนนี้อิหร่านใช้ politics เดียวกับที่สหรัฐที่ประกาศขึ้นภาษีทั่วทั้งโลกนะฮะอิหร่านก็ใช้ลักษณะสงครามเศรษฐกิจเพื่อจะกดดันในกลุ่มประเทศต่างๆ ซึ่งก็คนที่จะจ่ายเยอะที่สุดนะครับคุณจักรภพก็คือประเทศอ่าวเพราะว่าเรือน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะผมเข้าใจจากสื่อต่างๆแต่ต้องบอกว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของรัฐบาลและกองทัพนะฮะแต่ว่าสื่อเนี่ยบอกว่า1เหรียญต่อ1บาร์เรลนะฮะที่จะต้องจ่ายค่าผ่านทางของบริเวณช่องแคบเฮอร์มุสวันหนึ่งเนี่ยผ่านประมาณ 15-20 ล้านเหรียญ20 ล้านบาร์เรลต่อวันที่ต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มุสดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินจำนวนมากที่ไหลเข้าสู่ประเทศอิหร่านนอกเหนือจากนั้นยังมีเรือสินค้าต่างๆที่จะต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มุสเมื่อสหรัฐสามารถใช้มาตรการขึ้นภาษีเพื่อสนองนโยบาย The Greater USA เนี่ยดังนั้นอิหร่านก็บอกว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องเซฟประเทศของเราด้วยการเก็บภาพค่าผ่านทางที่ช่องแคบโฮร์มุสเหมือนกันนะครับส่วนที่บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในประเทศกลุ่มอ่าวเนี่ยว่าอย่างไรผมต้องเรียนแบบนี้ว่าการทูตของอิหร่านตั้งแต่วันที่1ของสงครามเนี่ยเป็นการทูตเชิงบุกแล้วนะครับไม่ได้เป็นการทูตเชิงรับดังนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยทุกครั้งที่มีโอกาสจะโทรศัพท์คุยกับกลุ่มประเทศอ่าวก็ดีหรือส่งเทเล็กซ์ไปในประเทศอ่าวก็ดีเนี่ยจะเป็นลักษณะการทูตเชิงรุกในลักษณะที่ใช้คำขู่มากกว่าว่าคุณเห็นหรือยังว่าสหรัฐที่บอกว่าจะดูแลคุณได้ในกลุ่มประเทศอ่าวจะปกป้องโรงกลั่นน้ำมันจะรักษาความมั่นคงให้เกิดขึ้นจะคอยสกัดไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวในกลุ่มบริษัท LNG หรือ CNG ในกาตาร์ในบาห์เรนเนี่ยอิหร่านได้โจมตีไปที่จุดยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านั้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของก่อนที่จะพักรบนะฮะแล้วก็โจมตีได้อย่างแม่นยำทั้งซาอุดิอาระเบียกาตาร์บาห์เรนคูเวต UAE อิหร่านจึงบอกว่าหลังจากนี้จะต้องจัดระเบียบภูมิภาคตะวันออกกลางใหม่เหมือนกับที่อาจารย์พรพันธ์ได้กล่าวอิหร่านกำลังเสนอนะฮะการทูตเชิงรุกไปยังกลุ่มประเทศอ่าวว่าหลังจากนี้เนี่ยภูมิภาคของเราเนี่ยจะต้องสลัดอิทธิพลของสหรัฐให้ได้ฐานทัพต่างๆของสหรัฐจะต้องออกไปจากภูมิภาคนี้และเรากลุ่มประเทศอาหรับมาจับมือกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆที่มีจะเป็นองค์กร GCC องค์กรสันนิบาตโลกอาหรับหรือจะเป็นองค์กร OIC เนี่ยกลุ่มประเทศอาหรับและอิหร่านที่อยู่ในอ่าวเนี่ยจะต้องมาร่วมมือจัดตั้งกันและมีกองทัพร่วมกันเพื่อปกป้องอธิปไตยของกลุ่มประเทศที่อยู่ในอ่าวเปอร์เซียแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็จะต้องมาดูสมการหลังจากสงครามที่มันจะจบว่าสหรัฐพร้อมที่จะถอนฐานทัพออกไปจากภูมิภาคตะวันออกกลางหรือเปล่าหรือสหรัฐยังคงคาไว้ในบางประเทศครับผมฟังอาจารย์เลยผมนึกขึ้นได้เลยนะผมอยู่ที่ดูไบมา5 ปีเนี่ยสิ่งที่รัฐใน GCC คือประเทศความร่วมมืออ่าวเปอร์เซียเนี่ยคืออาหรับอยากรวยอ่ะไม่ใช่อาหรับการเมืองอาหรับอยากรวยฝั่งนี้ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ไม่ได้เป็นเฉพาะเมืองแบบเมโทรโพลิสแบบเห็นสวยงามเหมือนดูไบบุชกาลิฟาแต่ยังมีพวกดีซาลินไนเซชันพวกโรงงานทำน้ำทะเลเป็นน้ำจืดซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ซะยิ่งกว่านะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าแหล่งน้ำมันของประเทศใน GCC เนี่ย
มันอยู่ติดกับทางอ่าวเปอร์เซียทั้งหมดเลย ประเทศเล็กๆนะอยู่ริมอ่าวขนาดเล็กนิดเดียวนะครับเพราะว่าประเทศใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรอาระเบียก็คือซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอาจจะไม่ต้องกลัวมากเพราะว่าหลบหลีกได้เยอะ ฮะ ขีปอยู่ห่างเรนจ์ขีปนาวุธแต่ประเทศ GCC เนี่ยใช้ขีปนาวุธระดับกลางก็ถึงหมดแล้ว ครับ แล้วขนาดประเทศก็เล็กด้วย ขนาดประเทศก็เล็ก คือเอางี้ดีกว่าลองคิดถึงภาพว่าวันที่ดูไบโดนโจมตีเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าตึกที่โดนยิงเฉียดเข้าไปเนี่ย ฮะ ตอนผมอยู่ตึกที่อยู่ข้างกันนะ โอ้ เห็นตึกนี้มาตลอด5 ปีเลย ฮะ เพราะฉะนั้นเข้าใจเลยว่ามันอยู่กลางเมืองจริง ๆ คือ ครับ แปลว่าถ้าเกิดสงครามระดับนั้นขึ้นจริง ก็ไม่มีที่จะหนี nowhere to run ไม่มีที่จะหนีได้ ได้ครับอาจารย์เลอพงศ์ครับผมเข้าใจว่าอาจารย์อาจจะต้องรีบไปทำธุระต่อนะครับ ใช่ไหมฮะ ครับ ต้อง มีสัมภาษณ์ต่อ ต้องไปแล้วใช่ไหมฮะโอเคอาจารย์ขอบคุณนะฮะอาจารย์เลอพงศ์ครับโอกาสหน้าส ขอน บ ท คุณ นากัน มาก ใหม่ เลย นะ ค ค รั รั บบ คุณทิน ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับ นะครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะไป นี่ฟังแล้วใช้ยาดมเลยได้ไหมเนี่ยนะ ใช้ได้ฮะ หอมนะคะ ยาดสมุนไพรตาม หอม มังกร นะคะ ทองดมแล้วจะได้หายใจสะดวกนะครับ แต่กลับมาที่ประเด็นที่ผมโปรยไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของเรือสกัดเรือที่ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าบนเรือเนี่ยมันมีของขวัญจากจีน gift from China เหมือนกำลังจะบอกเป็นในว่าเอ๊ะจีนส่งอาวุธให้หรือเปล่า อันนี้ท่านไม่ได้พูดเพราะว่าท่านก็ไม่ได้พูดนะว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ว่ามันก็อนุมานได้แหละ ว่าเอ๊ะถ้าจะจีนจะส่งอะไรให้กับอิหร่าน ถ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ในการป้องกันตนเอง แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบอกว่าเอ๊ะผมคิดว่าหมายถึงทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าผมคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนรู้เรื่องแล้วนะ แต่สงครามก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือนแบบว่าเฮ้ยผมรู้นะจีนคุณทำอะไรอยู่ ผมว่าอย่างนี้นะคือตอนนี้สิ่งที่เอาพูดถึงจุดปัญหาเลยแล้วกันเพราะเวลาแล้วไม่เยอะเนี่ยสิ่งเดียวที่จีนมีปัญหากับโลกอาหรับเนี่ยคือปัญหาในแคว้นซินเกียงคือจีนพยายามจะทำลายความมีวัฒนธรรมแยกวัฒนธรรมคอมมิวนิสต์ในซินเกียง พยายามจะทำให้ความเป็นมุสลิมหมดไป ความเป็นชาติพันธุ์หมดไป ซึ่งเป็นที่กระเทือนใจของชาติมุสลิมมาก ถ้าหากว่าจีนแก้ปัญหานี้ได้ จีนจะไม่มีอุปสรรคใดๆเหลือในการคบกับประเทศทางนี้เลยซิลโรดก็เชื่อมอยู่แล้วโดยประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับโลจิสติกก็ไปด้วยกันได้ง่ายสหรัฐได้อยู่ห่างกันไปได้ซ้ำไป พูดได้ง่ายก็คือว่าการที่อิหร่านคิดจะยึดอ่าวเปอร์เซีย และฮอร์มุสตามหลักฐานประวัติศาสตร์เป็นของตนเนี่ยซึ่งก็จริงอะตามอาณาจักรเปอร์เซียสมัยก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่าอิหร่านสามารถจะมาเล่นเกมตรงนี้เยอะแยะเลยลองนึกถึงภาพนะทุกคนต้องเรียนนั้นที่เกาะนี้เพิ่มต้นทุน แต่ประเทศที่มีความสัมพันธ์พิเศษอิหร่านยกเว้นให้ก็เหมือนที่สหรัฐใช้อำนาจตอนนี้เลยมันจะเป็นสู่จุดนั้น ในอีกส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเรามองที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์จักรพลก็พูดไปแล้วว่า วิธีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็คือพูดแต่ว่าทำยังไง อันนี้ก็น่าจะกลับไปเช่นเดียวกันว่าพูดเพื่อที่จะอาจจะ discredit จีนก็ได้ หรือในขณะเดียวกันก็คือสร้างความระแวงความไม่ไว้ใจทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่มีต่อจีนว่าหรืออีกทีนึงอาจจะเป็นการยั่วยุให้จีนฉันไม่ได้เกี่ยวและต้องเข้ามาเกี่ยวเต็มตัวถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งอะค่ะถ้าก่อนหน้านี้จีนก็มีโอกาสที่จะร่วมมือหรือจะทำอะไรอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ใหม่ตอนนี้ก็ได้ ซึ่งไม่ใช่อิหร่านก็ไม่ได้ปิดกั้นปิดบังอยู่แล้วเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์เป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะมาบอกแล้วก็ขณะเดียวกันตัวเองจะต้องไปเยือนจีนหรืออะไรก็ตามซึ่งมันก็คือเป็นจุดที่สร้างความไม่ไว้วางใจอีกแล้วโดยที่คำพูดที่ออกมา หรือขณะเดียวกันอาจจะตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนเผื่อเอาไว้กลัวคนอื่นจะทำแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งในส่วนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคิดว่าต้องวางแผนอะไรแล้วล่ะค่ะที่ว่าพูดแบบนี้เพื่อที่จะกันจีนหรือเปล่าหรือขณะเดียวกันก็กันอิหร่านว่าซึ่งเขามีความร่วมมือกันอยู่แล้ว ไม่น่าจะต้องเพิ่งจะมาให้หรือว่าเพิ่งจะมาส่งมอบของขวัญอะไรที่มีความน่าตื่นใจอะไรขนาดนี้นะคะ ไอ้ของขวัญไม่ของขวัญเนื่องจากว่ามันมีรายงานสัปดาห์ก่อนสำนักข่าว CNN นะฮะอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์รายงานไปว่าบอกว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐบอกว่าจีนเตรียมที่จะส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศชุดใหม่ให้กับอิหร่านภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี่คือ CNN รายงานนะเมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนนะครับแต่ต่อมาโฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันและกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ออกมาปฏิเสธรายงานข่าวของ CNN อย่างสิ้นเชิงนะฮะนี่คือเปราะแรกนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็มาบอกอีกเนี่ยในสควอตที่ผมบอกอ่านไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นของขวัญจากจีน a gift from China มันก็เลยคล้ายๆว่ามันเชื่อมโยงกันพยายามที่จะป้ายสีบอกว่าเนี่ยทางจีนส่งอาวุธให้มันมีนิดหนึ่งครับคือสงครามในระยะหลังเนี่ยมันเป็นแท็กติกในการขายอาวุธชนิดหนึ่งทุกครั้งที่มีการทำสงครามเนี่ย
สังเกตไหมว่าจะโชว์ขีปนาวุธนี้โชว์จรวดอันนั้น เพื่อจะให้เกิดออเดอร์เกิด purchasing order เพราะนั้นข่าวเรื่องจีนส่งของจากจริง ๆ มันมีข่าวระบุลงไปด้วยซ้ำว่าเป็นจากค่ายหัวเว่ยเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของอุปกรณ์ในการควบคุมระบบที่ส่งไปให้นะจะเป็นระบบใดๆก็ตามทีเนี่ยมันน่าจะเป็นการข้อกะลาเรื่องมาร์เก็ตติ้งระดับโลกด้วย อันนี้ผมคิดเองนะ สหรัฐเองก็มีบริษัทที่ผลิตอาวุธต้องเยอะแยะเหมือนกัน ใช่ เห็นไหมฮะมันก็ ก็คือ มันเป็นธุรกิจของเขาด้วย คือถ้าเราเป็นในหน้าค้าอาวุธเราก็ต้องโอ้มีออเดอร์ใหม่แล้วเลย ใช่ไหมแต่อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับสหรัฐไปยึดเรือน้ำมันที่ชื่อว่าทิฟฟานี่เขาบอกว่าเชื่อมโยงกับอิหร่านในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมสหรัฐประกาศใช้มาตรการปิดล้อมทางทะเลถูกต้องไหมครับปรากฏว่าปิดล้อมทางทะเลบริเวณหน้าน้ำที่เชื่อมต่อกับท่าเรือของอิหร่านคุณผู้ชมถ้าจำข่าวได้ ล่าสุดนะฮะกระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกแถลงการยืนยันนะวันนี้นะฮะว่ายึดเรือบรรทุกน้ำมันทิฟฟานี่ซึ่งเป็นเรือที่ไม่มีสัญชาติเขาพูดอย่างนี้นะเป็นเรือที่ไม่มีสัญชาติแต่มีชื่ออยู่ในมาตรการคว่ำบาตรของรัฐบาลวอชิงตันโดยปฏิบัติการเป็นไปโดยปราศจากการปะทะใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมครับขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการตรวจค้นและยึดเรือทิฟฟานี่เกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลซึ่งเบงกอลเนี่ยอยู่ระหว่างอินเดียกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทิฟฟานี่เป็นเรือลำที่2ที่ถูกยึดต่อจากเรือโทก้าก่อนหน้านี้เรือลำนี้อยู่ระหว่างลำเลียงน้ำมันของอิหร่านเขาบอกงี้นะฮะแม้ว่าจุดหมายปลายทางยังไม่ชัดเจนว่าไปไหนนะออกมาจากอิหร่านน้ำมันเนี่ยแต่เขาก็รายงานข่าววิเคราะห์กันนะสื่อต่างประเทศวิเคราะห์บอกว่าจุดหมายปลายทางอาจจะเป็นท่าเรือแห่งหนึ่งในจีน เขาบอกว่าจีนเนี่ยส่งของไปให้อิหร่านส่งน้ำมันออกไปให้จีน คืออันเนี้ยถ้าเรื่องนี้มันต้องไปสัมภาษณ์คนที่ค้าน้ำมันเถื่อนกลางทะเล ว่าเขามีเกาะแก่งกันแค่ไหนเยอะแยะเลยนะในการที่ไปจอดเปลี่ยนค้าขายกันนะบริษัทน้ำมันใหญ่ๆของโลกเนี่ยรวมทั้งของไทยด้วยก็น่าจะรู้จักกันดีว่าอะไรเป็นอะไรนะคือจะพูดคำนี้ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปสรุปที่จีนอ่ะมันมีหลายทางที่ไปนะและที่สำคัญคือพอเกิดสงครามที่มีผลต่อพลังงานเนี่ยมันเกิดการกักตุนและสะสม ใช่แล้วก็แบบจ้องมองในเรื่องของน้ำมัน ซึ่งถ้าถามว่าเรือของอิหร่านที่ถูกคว่ำบาตรมาโดยตลอดเนี่ยอิหร่านก็ไม่ได้ส่งออกโดยเสรีอยู่แล้ว แล้วพอเขาส่งออกมาพอมาถึงตรงเนี้ยค่ะแล้วก็คือเริ่มจับตามองแล้วก็ควบคุม เพราะฉะนั้นถ้ามองตรงนี้ก็คือเป็นเกมหนึ่งที่จะจัดการหรือว่าเป็นเกมหนึ่งที่จะดึงเอาเรื่องของน้ำมันมาเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรือลำนี้นะคุณผู้ชมอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์ในเรือลำเนี่ยมีน้ำมันเขาบอกว่าเกือบเต็มลำนะถ้าเต็มลำนี่คือ2 ล้านแบเรล2 ล้านแบเรลนี่คือถ้าตีเป็นลิตรนี่คือประมาณ318 ล้านลิตร318 ล้านลิตรอยู่บนเรือลำเนี้ยที่เขายึดได้นะครับคุณผู้ชมอันนี้มันตบหน้าจีนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอย่างที่แต่อย่างที่บอกอะเขาไม่บอกว่าจุดหมายปลายทางมันอยู่ที่ไหน เราอนุมานกันเอาเองว่าเรือขนาดนี้ออกมาการเดินเรือระหว่างประเทศเนี่ยเรื่องธงเนี่ยเป็นธุรกิจอันหนึ่งนะบางทีสินค้าประเทศหนึ่งแล้วชักธงอีกประเทศหนึ่งมันเช่าธงใช้อะแล้วแบ่งกันก็มี เช่าธงใช้เหรอ แล้วกรณีที่ไม่มีธงเนี่ยมันเป็นไปได้ว่ามีการเก็บธงเมื่อใกล้จะถูกจับนะครับมันมีหลายเรื่องคือประเด็นเป็นอย่างนี้จริง ๆ แล้วอ่ะไม่รู้ในความเห็นส่วนตัวนะเราน่าจะถือโอกาสนี้สลัดตัวเองจากความเป็นทาสน้ำมันสักทีนะแล้วกลับมาสู่พลังงานไฟฟ้าที่เราพยายามจะทำอยู่แต่โดนธุรกิจน้ำมันลากขาอยู่เนี่ยให้เลิกกับน้ำมันต่อไปอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีคนได้ประโยชน์เยอะๆเนี่ยรวมทั้งในประเทศไทยด้วยเราควรที่จะเอาตรงเนี้ยเป็นตัวปลดแอกจากเรื่องนี้ได้แล้วจริงๆนะพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะใช่ไหมได้หมดอะคลื่นลมน้ำแต่ตอนนี้เราไปผูกกับน้ำมันครับก็เพราะว่าผลประโยชน์มันลงตัวที่สุดสุดท้ายผลประโยชน์ของใครอาจารย์คือผลประโยชน์เรื่องพลังงานเนี่ยมันมหาศาลนะครับแล้วเกิดถ้าถามทางการเมืองมันทุกฝ่ายพูดตรงๆเลยอยู่ในการเมืองนี่แหละมันทุกฝ่ายเพราะนั้นเขาพูดกันตรงตัวแล้วมันจะไปที่ข้อสรุปว่าอย่าเพิ่งไปแตะเลยเพราะนั้นนี่เอาพลังที่เกิดขึ้นในโลกจริงๆเนี่ยไปผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดีกว่าควรจะหาทางหากินใหม่กันได้แล้วหาทางหากินใหม่สำรองวิธีอาจารย์พรพันธ์ครับอิหร่านเขาบอกว่าจะไม่เจรจาภายใต้คำขู่ต้องไหมครับและล่าสุดมีออกมาบอกเนี่ยว่ามีไพ่ใบใหม่ออกมาสู้ด้วยนะครับก็คือประธานรัฐสภาอิหร่านซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเจรจาสันติภาพรอบแรกนะครับท่านมีการโพสต์ผ่าน X เมื่อวานนี้นะครับประมาณสักตี 4 กว่าตามเวลาประเทศไทยยืนยันว่าอิหร่านจะไม่ตอบรับการเจรจากับสหรัฐภายใต้เงาคำขู่นี่ฮะท่านครับ
ท่านกาลิบาฟระบุว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่มีการหยุดยิงอิหร่านได้เตรียมไพ่ใบใหม่ เพื่อนำมาใช้ในสมรภูมิ และเขายังวิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์ว่าการใช้มาตรการปิดล้อมและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนั้น เป็นการเพ้อไปเองว่าจะบีบให้อิหร่านยอมแพ้บนโต๊ะเจรจา หรือไม่ก็เป็นแค่การหาข้ออ้างเปิดฉากสงครามรอบใหม่ ขณะที่ประธานาธิบดีมาซูดเปเซชเคียนของอิหร่านก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน X เช่นเดียวกันนะครับระบุว่าความไม่ไว้ใจต่อสหรัฐยังคงฝังรากลึก และสัญญาณจากสหรัฐล้วนบีบให้อิหร่านยอมจำนนแต่ชาวอิหร่านจะไม่มีวันยอมจำนนต่อการใช้กำลังไพ่ใบใหม่อาจารย์คิดว่าคืออะไรครับ ไพ่ใบ อาจารย์ ใหม่ พรพันธ์ฮะในฐานะที่อาจารย์เคยเรียนอยู่ที่นั่น 7 ปี ไพ่ใบใหม่ที่อิหร่านพูดถึงนะคะก็คือพันธมิตรของอิหร่านพันธมิตรในภูมิภาคของอิหร่านที่มีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเลบานอนนะคะฮิสบุลเลาะห์ในเลบานอนฮามาสนะคะซึ่งช่วงหลังก็ความสามารถก็ถูกบีบอยู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือกบฏฮูตีนะคะในเยเมนนะคะที่ช่องแคบบับอัลมันเดลเนี่ยค่ะซึ่งถ้าไพ่ใบนี้อิหร่านเอามาใช้นะคะก็แปลว่าช่องแคบทั้งฮอร์มุซก็ตามทั้งบับอัลมันเดลก็ตามที่จะเป็นเส้นทางในการขนส่งน้ำมันของโลกเนี่ยถูกควบคุมหรือว่าทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาที่สำคัญที่ตามมาคือไพ่ที่ว่านอกจากพันธมิตรของอิหร่านแล้วไพ่ที่สำคัญก็คือความเดือดร้อนในเรื่องพลังงานของคนทั้งโลกเนี่ยแหละที่จะเป็นไพ่ที่ทำให้สหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องไตร่ตรองให้ดีนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่อิหร่านหรือไม่ใช่แค่สมรภูมิการรบแต่มันคือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะซึ่งถามว่าภาวะเมื่อกี้อาจารย์เลอพงศ์ก็พูดถึงว่าภาวะเศรษฐกิจที่ถูกบีบคั้นหรือถูกกดดันของอิหร่านเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาของคนอิหร่านเขารับมือมากี่สิบปีแล้ว ชั่วชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยนะคะแต่ว่าคนอื่นที่ไม่เคยได้รับหรือว่าไม่ได้เคยลิ้มรองความลำบากอันเนี้ยจะทนได้แค่ไหนซึ่งอันเนี้ยค่ะอิหร่านเขาสามารถที่จะใช้อันเนี้ยต่อรองได้แค่เขาปิดช่องแคบแค่ตอนช่วงเวลานั้นยังสามารถที่จะบีบมาสู่การเจรจาหรือว่าทำให้มีข้อเรียกร้องต่างๆเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ไพ่ใบนี้นะคะไม่ต้องถึงขั้นมาลบมายิงกันหรอกค่ะแค่ใช้วิธีตรงเนี้ยนะคะแล้วคนที่จะบีบสหรัฐอเมริกาก็คือชาวโลกทั้งหมดนี่แหละว่ามันไม่ไหวแล้ว แสดงว่าเอาเรื่องของเศรษฐกิจ เอาเรื่องของเศรษฐกิจใช่ค่ะอันนี้คือปากท้องของโลกนะไม่ใช่ของคนอิหร่านด้วยนะคะเพราะว่าคนอิหร่านอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เลอพงศ์ก็พูดว่าเขาอยู่ได้อะเขาอยู่ได้เขามีอาหารเขามีทรัพยากรต่างๆแต่คนที่กระทบในภาวะที่จะยืดเยื้อต่อไปเนี่ยก็คือชาวโลกทั้งหลายที่จะต้องจัดการยังไงถ้าไพ่ใบนี้ออกมาอาจารย์จักรภพนี่เรื่องใหญ่พอฟังอาจารย์พูดเนี่ยผมนึกถึงเลยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยคือสำคัญมากบางคนที่ต่อต้านอิหร่านก็จะเรียกว่าคงไปใช่กลุ่มก่อการร้ายถ้าคนอยู่ข้างอิหร่านหรือเข้าใจอิหร่านเขาจะประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นกลุ่มจรยุทธ์กลุ่มปฏิวัติที่อิหร่านไปสนับสนุนไว้โดยเฉพาะ3กลุ่มหลักตรงนี้คือพูดง่ายๆว่า1สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีเครือข่ายพันธมิตรแบบเดิมที่จะตายแทนอีกแล้วอย่างในอัฟกานิสถานในปากีสถานเนี่ยในบริเวณนั้นเนี่ยไคเบอร์เก่าตรงนั้นน่ะสมัยก่อนเนี่ย CIA เก่งมากปรากฏพอหลังจากถอนตัวแล้วโซเวียตก็ออกมาตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าก็ถอนออกมาเลยตัวเองไม่ได้เป็นคนเก่งอีกแล้วคนที่เก่งคือ ISI คือหน่วยข่าวกรองปากีสถานซึ่ง CIA จ้างให้ดูแลพื้นที่นั้นแทนก็เรียกว่าสหรัฐก็ขาดเครื่องมือไปเยอะเลยเพราะตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สำคัญที่จะควบคุมอิหร่านจากทางด้านใต้อันที่2ก็คือเรื่องของที่อาจารย์พูดถึงเหมือนกันอันนี้ผมอยากจะย้ำเพื่ออยากให้มันเข้าไปในความรู้สึกของคนว่าความอึดที่อาจารย์พูดในเมื่อกี้ใน perseverance ความอึดใครจะอึดทนมากกันเนี่ยเชื่อเลยว่าคนอเมริกันเนี่ยอึดไม่เท่าคนอิหร่านเพราะคนอเมริกันเนี่ยลองเห็นคนอเมริกันตาย1คนนะใจเปลี่ยนละกลับทันทีถอนทหารอย่าไปยุ่งไม่ใช่บ้านเราซื้อทหารที่อื่นซื้อน้ำมันที่อื่นได้แต่อิหร่านเนี่ยเอาตรงนี้เป็นตัวชูเลยมีการยกย่องครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เป็นวีรชนใช่ไหมอยากจะยินดีด้วยพร้อมที่จะเป็นเรื่องบวกมากสำหรับเขาเป็นเรื่องที่ยินดีชื่นชมไม่ใช่ชื่นชมในฐานะผู้เสียสละอย่างเดียวนะคะชื่นชมพร้อมที่อยากจะเป็นเหมือนคนนั้นเพราะฉะนั้นก็คือแปลว่าทุกคนพร้อมจะพลีชีพได้ยินว่าแม่ไม้เนี่ยก็มีคนดูแลตลอดชีวิตลูกได้รับการศึกษาให้สูงสุดเท่าที่เรียนได้คือเกือบจะแย่งกันมาเป็นวีรชนด้วยซ้ำไปในอิหร่านเพราะฉะนั้นบรรยากาศฐานราบมันต่างกันเยอะนึกออกไหมถ้าต้องเผชิญหน้ากันเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่อเมริกันต้องเอาทหารอเมริกันไปเผชิญหน้าในพื้นที่อิหร่านเนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ไม่น่าดูเท่าไหร่แล้วอาจารย์ถ้ามองไปข้างหน้าทั้งสองท่านคิดว่ามีโอกาสไหมฮะทหารราบของสหรัฐจะเข้าพื้นที่อาจารย์ก่อนนะครับ
มองว่าเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่ายากในที่นี้ก็คือว่าสหรัฐอเมริกากล้าที่จะทำแบบนั้นไหม ในขณะที่อิหร่านบอกว่าฉันพร้อมฉันรออยู่รอที่จะไม่ใช่อิหร่านเพื่อรอตั้งรับ แต่รอเพื่อที่จะขยายพื้นที่หรือว่าขยายบทบาทของตัวเองออกไปมากกว่านั้น สร้างจุดยืนที่แข็งแกร่งของตัวเองขึ้นมาให้คนได้เห็นมากขึ้นถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ต้องถ้าในมุมของอิหร่านเขาไม่กลัวเขาพร้อมอ่ะเขารออยู่อ่ะนะคะสหรัฐอเมริกาคิดยังไงแล้วไตร่ตรองดีหรือยังที่จะต้องตกไปอยู่ในวังวนแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในวังวนลักษณะแบบนี้มาหลาย ๆ ครั้ง แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีของสหรัฐอเมริกาที่ได้รับผลลัพธ์ออกมา ซึ่งสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขามีความกังวลกวาย แล้วก็มีการพูดถึงกรณีของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ในอดีตด้วยนะครับเขาบอกงี้เลยนะครับบอกว่าท่านหลอนนะฮะเขาบอกว่าหลอนกับภาพเหตุการณ์วิกฤตตัวประกันสหรัฐอเมริกาที่ถูกจับตัวในอิหร่านเมื่อปี 1979 หลังการปฏิวัติอิสลามอิหร่าน 444 วัน เพราะทรัมป์เคยกล่าวว่าเมื่อเดือนมีนาคมนะฮะบอกว่าหากคุณย้อนไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในสมัยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งวิกฤตตัวประกันมันมีมูลค่าเท่ากับคาร์เตอร์แพ้การเลือกตั้งนั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกากลัวมากที่สุดคือแพ้การเลือกตั้งเพราะมันจะถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นอ่ะคือพูดง่ายๆภาษาไทยเลยก็เลยอิหร่านคือกรรมเก่าสหรัฐอ่ะยังตามหลอนกันอยู่หลายยุคหลายสมัยแล้วตั้งแต่โมซาเดย์เป็นต้นมาแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็เกิดการคือสิ่งที่สหรัฐทำในอิหร่านเนี่ยความจริงมันไม่ใช่หลักไสยศาสตร์ที่พูดให้เป็นกรรมจริงๆเนี่ยถ้าพูดแบบปฏิจจสมุปบาทนะการเชื่อมโยงของสรรพสิ่งเนี่ยการที่สหรัฐไปอยู่เบื้องหลังโค่นนายกที่เขาชอบแล้วก็ทำให้กษัตริย์พระเจ้าชาตอนนั้นเป็นเผด็จการมากขึ้น เพื่อจะดูแลผลประโยชน์ตัวเองจนกระทั่งฝ่ายศาสนาลุกขึ้นโค่นพระเจ้าชาแล้วก็กลายเป็นรัฐศาสนามาถึงทุกวันนี้มันเป็นผลต่อเนื่องมาจากกันและกันจนถึงปัจจุบันมันเป็นเรื่องเดียวกันที่ยังเล่าไม่จบอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าในเมื่อเรื่องนี้มันจะนำไปสู่จุดไหนก็คือปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้คือว่าสหรัฐเนี่ยยังมีสิ่งที่อิหร่านต้องการและด้วยความที่อยู่คนละทวีปเนี่ยเขาไม่ได้ขัดผลประโยชน์กันโดยตรงแต่สหรัฐดันเอาอิสราเอลเนี่ยไปแบกไว้เป็นนายแบกของอิสราเอลพอเป็นนายแบกอิสราเอลปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าอะไรที่อิสราเอลมีปัญหาซึ่งมันลึกซึ้งมากกับฝ่ายอาหรับโดยเฉพาะดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยมันจะกลายเป็นการสร้างปัญหาที่ไม่รู้จบกับสหรัฐเองแล้วคำถามคือถ้าพันธมิตรสหรัฐจะยืนอยู่กับทรัมป์มากกว่ายืนกับอิหร่านและอิหร่านตัดสินใจที่ทำสงครามจรยุทธ์กับประเทศนั้นๆซึ่งมีความเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยสหรัฐจะช่วยเขายังไงสิ่งเหล่านี้ประเทศต่างๆก็ต้องคิดทั้งนั้นเขาถึงจะเลือกข้างได้เพราะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าทางทรัมป์ยังหลอนกับภาพเหตุการณ์วิกฤตตัวประกันคือไอ้นี่คือรายงานจาก Wall Street Journal นะครับที่เขารายงานแบบนี้ซึ่งมันก็คงทำให้เห็นแล้วว่าเอ๊ะเขาอาจจะกลัวในเรานิดเดียวว่าคือคาร์เตอร์เป็นประธานาธิบดีแล้วเกิดการปฏิวัติในอิหร่านแล้วมีการจับเจ้าหน้าที่สถานทูตอิหร่านเนี่ยสหรัฐในอิหร่านนี่อยู่ในนั้นและเป็นตัวประกันอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เกิดโครงการรณรงค์เยลโล่ริบบิ้นไอ้ผ้าเหลืองที่ผูกทั่วประเทศคือไปบ้านไหนได้ผูกทั่วประเทศสหรัฐเมื่อเท่ากับคนอเมริกันมีจิตใจร่วมกับเรื่องนี้ทีวีภาคข่าวข้ามเนี่ยคุณที่นึกออกไหมมีเลขวันอยู่ทุกคืนเลยว่าตัวประกันคืนที่37คืนที่38คืนที่มันเป็น national trauma มันเป็นฝันร้ายระดับชาติเขากลัวเรื่องนี้ว่าจะซ้ำรอยอีกครั้งซึ่งมีผลให้คาร์เตอร์แพ้เลือกตั้งแต่คาร์เตอร์ไม่ได้แพ้แค่เรื่องนั้นคาร์เตอร์ส่งหน่วยปฏิบัติการจะไปช่วยตัวประกันดันเป็นเครื่องบินตกในทะเลทรายอีกคือพูดง่ายๆว่าพ่ายหลายครั้งต่อเนื่องกันแล้วพอตอนพระเจ้าชาถูกยึดอำนาจหนีมาอยู่กับสหรัฐจะยอมให้มันแตะแผ่นดินเนี่ยตั้งนานคือพูดง่ายๆว่ายังแสดงเห็นว่าถ้าชนะเป็นเพื่อนกันถ้าแพ้ก็ไปไหนก็ไปส่วนชายชาก็ต้องไปตายที่อียิปต์ไม่ให้ฝังในแผ่นดินตัวเองด้วยแต่เมื่อกี้เห็นด้วยกับท่านอาจารย์จักรพลค่ะก็คือเป็นวิธีการที่การที่สหรัฐอเมริกาไปแสวงหาผลประโยชน์ แล้วก็คิดว่าผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ยุติธรรมนะคะเป็นการเอาเปรียบแล้วก็ขณะเดียวกันใช้สิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหนือกว่าแต่ลืมมองในเรื่องของวัฒนธรรมมองว่าคนของอิหร่านเนี่ยเขาเป็นยังไงถ้าเราดูการตกผลึกทางความคิดของคนอิหร่านอย่างที่ทุกท่านทราบอิหร่านเป็นชาติอารยธรรมคำว่าชาติอารยธรรมไม่ใช่มีแค่ของโบราณหรือว่ามีสถานที่ทางประวัติศาสตร์แต่ว่าวิธีคิดของคนที่เขาตกผลึกคนอิหร่านเขามีการศึกษาคำว่ามีการศึกษาไม่ใช่แค่มีวุฒิปริญญาอย่างเดียวแต่ว่าเขามีวิธีคิดที่ลึกซึ้ง
นะคะในหลาย ๆ มิติด้วยกัน แม้กระทั่งในเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยวิธีคิดที่ทำไมตอนกลางคืนทุกคนออกมานะคะออกมาแล้วก็อยู่โดยที่เมื่อกี้ในภาพเห็นมีอยู่นิดนึงว่ามีการตั้งซุ้มอาหารตั้งอะไรก็คือว่าปกติการตั้งซุ้มอาหารเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลไปตั้งหรืออะไรก็คือคนประชาชนนี่แหละเสียสละหรือว่าสนับสนุนกันเองนะคะซึ่งเซนต์อันเนี้ยมันเป็นเซนต์ที่ตะวันตกหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนึกไม่ถึงว่ามีลักษณะแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ยากแล้วพอฝันที่หลอกหลอนอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นการเข้าไปในเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็เป็นผลประโยชน์ที่ไม่ยุติธรรมนะคะมันก็เลยเป็นวงกงกรรมกงเกวียนที่ยังตามหลอกสหรัฐอเมริกาอยู่ค่ะอาจารย์พรพันธ์ครับด้วยความเคารพอาจารย์นับถือศาสนาอะไรครับ พุทธค่ะอาจารย์เป็นพุทธนะครับพุทธค่ะอาจารย์ไม่ใช่มุสลิมค่ะเป็นพุทธค่ะแต่ว่าเวลาคือในทุกศาสนานะคะหลักสำคัญไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามศาสนาใดก็ตามสิ่งที่เหมือนกันก็คือสอนให้คนเป็นคนดีจะดีคำว่าดีในที่นี้คือจะเชื่อพระเจ้าจะชื่อก็อดจะเป็นชื่อไหนจะอัลเลาะห์เลยก็ตามแต่ว่าหลักสำคัญก็คือมีเป้าหมายเดียวกันแบบเดียวกันวิธีการปฏิบัติไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญความดีมันมีอยู่หนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นคนละกลุ่มเป็นคนละพวกแล้วเขาจะดีเหมือนฉันไม่ได้หรือเขาจะต้องเป็นคนไม่ดีไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเพียงแต่ว่าตอนที่อยู่ที่อิหร่านเนี่ยทั้งถูกบังคับให้คำว่าถูกบังคับนี่คือเป็นรายวิชาที่จะต้องเข้าใจต้องเรียนศาสนาอิสลามด้วยนะคะไม่ได้ถูกบังคับด้วยแบบต้องเรียนแต่ว่าเป็นในรายวิชาที่ต้องเรียนนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความเข้าใจนะคะอันที่สองความที่เราเป็นคนต่างศาสนาเพราะฉะนั้นในมุมมองของเราเนี่ยก็จะมีมุมมองที่เราตั้งข้อสงสัยมีมุมมองที่เราไม่เข้าใจเป็นฐานอยู่แล้วตอนที่ไปที่อิหร่านใช่ค่ะจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังมีเพราะเราเป็นพุทธแล้วก็มีความเชื่อของพุทธว่าทำแบบนี้ได้หรือไม่ได้ยังไงแต่ทำไมเขาทำได้เราก็ต้องมองต่อไปมันก็หาคำตอบสำหรับเราว่าคำตอบจริงๆมันไม่ใช่แค่ศาสนาแต่มันมีบริบทอื่นบริบททางวัฒนธรรมบริบทของสังคมต่างๆที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เขาไม่ใช่ต้องยอมพลีชีพเพื่อชาติอย่างเดียวแต่เขามีโอกาสจะพลีชีพเพื่อศาสนาได้หรือมีโอกาสต่างๆซึ่งถ้าเป็นเราก็ใครจะยินดีถ้าลูกตัวเองไปกลายเป็นชะฮีดแต่ทุกคนรู้สึกมีความสุขในสิ่งนี้แบบนี้นะคะซึ่งเซนเนี้ยเราก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าบังเอิญได้ศึกษาแล้วก็เลยทำให้รู้ว่ามันมีเซนส์แบบนี้ในประเทศหรือว่าในลักษณะบริบทแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้อาจารย์จะคมนิดเดียวฮะอาจารย์พรพันธ์เคยมาในรายการแล้วก็ผมเห็นบางคอมเมนต์นะว่าเข้าใจว่าอาจารย์แน่นอนแหละก็ต้องโปรอิหร่านเพราะเป็นศาสนาเดียวกัน ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่มีโอกาสได้ถามอาจารย์ในรายการก็จะได้เห็นว่าจริงๆนี่คือเป็นชาวพุทธที่มีโอกาสได้ไปศึกษาและใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น7 ปีแล้วนอกจากนี้นะฮะอาจารย์ยังเล่าให้ผมนิดเดียวสั้นๆฮะอาจารย์ยังเคยโดนมีเหตุการณ์ระทึกตื่นเต้นเล็กน้อยในช่วงที่เขามีการประท้วงกันซึ่งการประท้วงมันก็มีทั้งรุนแรงแต่บังเอิญว่าในภาวะตอนนั้นเขาเข้มงวดแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องไม่ได้ฝ่าฝืนแต่ว่ามันอยู่ในภาวะที่ต้องออกไปในช่วงที่เขาเข้มงวดก็มีเหตุการณ์ตื่นเต้นเล็กน้อยเหมือนกันก็คือมีทหารมาทักทายแบบว่าควบคุมตัวเล็กน้อยว่าออกมาทำไมไม่ให้ออกแต่เราก็บอกว่าเราต้องออกเพราะเราจะไปสนามบินเราจะกลับบ้านถ้าไม่ออกเดี๋ยวเราตกเครื่องก็เลยจำเป็นต้องออกก็คุยกันได้นี่พอฟังอาจารย์พูดเลยนึกถึงประเด็นหนึ่งคุณเทียนว่าเรามาประเมินทุกอย่างในบางทีเราประเมินโดยคร่าวเกินไปนะสรุปง่ายเกินไปนี่เป็นมุสลิมนี่เป็นคริสต์นี่เป็นพุทธถึงได้เกลียดกันชอบกันผมมองว่าปัญหาระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเที่ยวนี้เฉพาะเที่ยวนี้นะผมว่าศาสนาเป็นอันดับ2นะอันดับแรกคือเรื่องชาตินิยมไม่ได้พูดถ้าจะไม่ได้พูดถึงประเด็นศาสนาคือความรู้สึกว่าบุกมาถึงอิหร่านเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจเขาจักรวรรดิเก่าอ่ะเขายิ่งใหญ่เก่าอ่ะมันมีผลตรงนี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยพอหลังจากทรัมป์ขึ้นมาก็พูดตรงๆนะว่าจะมาอ้างเรื่องอุดมการณ์เสรียอมรับจิตใจมนุษย์เห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นตัวโลกมันก็พูดยากนะเพราะสิ่งที่ทรัมป์ทำมันตรงข้ามมันไม่เหมือนสมัยไอเซนฮาวเวอร์ไม่เหมือนสมัยจอห์น เอฟ เคนเนดีไม่เหมือนลินดอนจอห์นสันไม่เหมือนริชาร์ดนิกสันนี่พูดเฉพาะในส่วนที่เชื่อมโยงกับโลกนะครับจนมานิกสันที่ทำรัฐที่นิกสันเนี่ยถอนฐานสหรัฐไปคุณรบคุณเองให้แต่ตังค์
อย่างเงี้ยนะเพื่อสงวนชีวิตคนอเมริกัน แล้วของเราเองก็รักอเมริกาเห็นว่าอเมริกาเป็นมหามิตรอเมริกาอยู่เบื้องหลังสถาบันหลักๆในประเทศไทยเยอะรวมทั้งกองทัพอะไรต่างๆด้วยส่งคนไปเรียนใช้อาวุธของเขาผูกพันมีเพื่อนเยอะ แล้วเขาก็ดีต่อเรามามาก เพียงแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในจุดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผลประโยชน์เช่นพอเรเกนเป็นประธานาธิบดีก็มีการออกกฎหมายรัฐบัญญัติเจงกินส์บิลกับฟาร์มบิลเริ่มตั้งกำแพงภาษีกับสินค้าผลิตผลจากตอนนั้นคนไทยช็อกมากนะครับ อ้าวมหามิตรทำไมทำอย่างนี้ ทำไมผมคิดว่าเราควรจะต้องตั้งกระบวนทัศน์เราให้มันกว้างขึ้นว่ามันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรจริงๆนะครับมันมีผลประโยชน์ที่เปลี่ยนแปลงไป ครับ แล้วทุกประเทศในโลกตอนนี้ก็ต้องเลือกคบกัน เราต้องถามตัวเองดีกว่าว่าเรามีอะไรที่จะไปเชื่อมโยงอย่างอเมริกันไม่ต้องพูดถึงมีนักเรียนเก่าอย่างผมเยอะที่ยังมีพรรคพวกเพื่อนฝูงคบกันอิหร่านเนี่ยมีลึกกว่านั้นอีกนะผมพูดลอยๆนะยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจนมาก เป็นผมเนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลนะผมก็อยู่ในพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยพูดดังๆตรงนี้ว่าผมว่าสายสกุลบุญนาคก็มีส่วนช่วยได้เยอะ ความสัมพันธ์ระห ที่จะ ว่าง ไปในเมือง ประวัติศาสตร์ที่ซึ่งอิหร่านเวลาเขาพูดถึงไทยนะคะจนแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ตามก็ยังพูดถึงความสัมพันธ์ตั้งแต่อยุธยานะคะตั้งแต่อยุธยาเป็นต้นมาก็ยังเชื่อมโยงความสัมพันธ์ แล้วก็มีการกล่าวถึงมีการพูดถึงตลอด แล้วก็มองว่าไทยเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดี แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะซึ่งไม่ได้มองว่าเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นฝ่ายตรงข้าม หรือไม่ได้มองว่าเรามีความไม่ไว้วางใจกับเราไม่ไว้วางใจเราเนี่ยไม่ใช่เขาก็ยังมองว่าเราคือเพื่อนของเขาอยู่นะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่กระทรวงต่างประเทศทำนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราพยายามที่จะบาลานซ์อำนาจนะคะไม่ได้ไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ยังต้องขอชื่นชมเมื่อครั้งที่แล้วก็เคยชื่นชมไปกับคุณทินแล้วนะคะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเราเป็นประเทศขนาดกลางเราต้องบาลานซ์เราไม่สามารถที่จะไปบอกให้ใครทำอะไรอย่างที่เราต้องการได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการตรงเรื่อง อัน นี้ นี้มันต้องใช้สกิล อันนี้แหละคือ ในการบาลาน พูด ซ์ทักษะ จริงๆแต่ไม่ใช่เป็นทักษะแบบกะล่อนนะคือคิสซิงเจอร์เคยบอกเหมือนกันว่าการทูตก็คือการที่แบ่งระหว่างอาจารย์พรพันธ์คุณทินโดยให้แต่ละคนรู้สึกได้มากกว่าไอ้นี่มันกะล่อนนิดหน่อยใช่ไหมอันนี้เราต้องเอาความจริงเราพูดเลยบอกว่าเรามีมุสลิมในประเทศเราจะใช้วิธีคิดชนิดที่ไปแบ่งโลกกันอยู่แบ่งศาสนากันอยู่เราทำไม่ได้ขณะเดียวกันเราจะทำแบบอิหร่านบอกว่าถ้างั้นมาอยู่ข้างมุสลิมเยอะขึ้นช่วยเหลือกันเราเป็นชาวเอเชียด้วยกันเราก็บอกเราอย่างต้องพึ่งสหรัฐอยู่หลายเรื่องผมคิดว่าความตรงไปตรงมาเป็นเรื่องสำคัญแต่สำคัญที่สุดคือเราต้องตั้งคำถามให้ถูกไอ้คำถามว่าจะเลือกข้างไหนอย่าไปถามไอ้นั่นมันคำถามของทรัมป์อย่าไปตามแกถ้าเลือกว่าจะข้างไหนมันสงครามไปครึ่งแล้วนะเราตั้งคำถามดีกว่าว่าเราจะอยู่กับอิหร่านอย่างไรจะอยู่กับสห สห รั รั ฐ ฐอย่างไรอยู่กับจีนอย่างไรอยู่กับรัสเซียอย่างไร แล้วก นั่น ย่าง คือคำถามที่เราควรถาม ที่สำคัญนะคะถ้าที่ท่านอาจารย์จักรภพพูดขออนุญาตเสริมนิดนึงค่ะ ครับ เราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศในโลกนะคะที่เราอยู่บนความหลากหลายอยู่เรามีทุกศาสนาแทบจะทุกศาสนาในโลกอยู่ในประเทศไทยแล้วเราก็ไม่ใช่เพิ่งจะมีเรามีมาตั้งในประวัติศาสตร์เรา แล้วเราก็ไม่เคยมีความขัดแย้งเราไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีเพื่อนหมายถึงเพื่อนต่างประเทศต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรม แล้วเราคบกับเพื่อนเราแบบที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเป็นเสน่ห์ของเราด้วยซ้ำนะคะที่เราสามารถที่จะใช้อันเนี้ยไปเป็นอย่างที่บอกไม่ใช่การรอดแต่เป็นเครื่องมือในการ เป็นยุทธศาสตร์เลยนะ ใช่ค่ะที่สำคัญของเรา แล้วทำอย่าง เลย ซื่อสัตย์ทำอย่างตรงไปตรงมา ต้องจริงใจนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะถามอาจารย์จักรภพกับอาจารย์พรพันธ์เพิ่มเติมนิดนึง ครับ สื่อสหรัฐก็คือ Wall Street Journal เนี่ยบอกว่าความสติแตกเขาใช้คำนี้นะฮะเบื้องหลังความสติแตกของโดนัลด์ทรัมป์หลังเหตุการณ์เครื่องบิน F-15 ของสหรัฐเนี่ยถูกยิงตกจำได้ไหมฮะยิงตกที่อิหร่านจนนักบินสูญหาย โดยบอกว่าทรัมป์มีอาการแพนิคด่าทอผู้ช่วย และหวาดกลัวอย่างหนักว่าวิกฤตนี้จะซ้ำรอยกับเหตุการณ์จับตัวประกันอย่างที่ผมพูดไปในปี 1979 ซึ่งอาจจะทำให้เขาสูญเสียอำนาจด้วยเหตุนี้นะครับทีมงานทำเนียบขาวจึงต้องกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกจากวอลลุ่มเลยนะฮะกันออกไปในระหว่างที่เขามีปฏิบัติการช่วยเหลือนักบินนะครับเพราะเกรงว่าความใจร้อนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำให้ปฏิบัติการพังแม้ว่าจะช่วยนักบินสำเร็จนะฮะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่ทรัมป์จะเข้านอนตอนตี 2จากนั้น6 โมงก็6 ชั่วโมงหลังจากนั้นนะฮะทรัมป์ยังระเบิดอารมณ์ใส่
บนสื่อโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยข้อความหยาบคายและขู่ทำลายอิหร่านโดยไม่ปรึกษาทีมความมั่นคงเลยใด ๆ ทั้งสิ้น นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอาจารย์จักรภพนี่นะฮะชื่อว่าจอห์นการ์ดเนอร์บอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็น malignant narcissist หรือว่าโรคหลงตัวเองขั้นรุนแรงและเป็นอันตราย และยังมีภาวะไฮโปเมเนียซึ่งอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงมีพลังล้นเหลือ ไม่ต้องการการหลับนอนไม่เลยฮะไม่ต้องการนอนอะไรทั้งสิ้นหุนหันพลันแล่น และเชื่อมั่นว่าตัวเองถูกเสมอฮะนี่เขาวิเคราะห์แบบนี้ทั้งสองท่านมองยังไงเดี๋ยวโดยเฉพาะอาจารย์จักรภพเดี๋ยวขออนุญาตก่อนที่จะมาฟังความคิดเห็นทั้งสองท่านผมขออนุญาตมอบของก่อนนะครับอันนี้ขอให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อาจารย์จักรภพครับนี่ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหมี นี่ แต่ คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา9 สู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่ของดีจากอ้อยอโนสนนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับมอบให้อาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์ ขอบคุณครับ ณผู้ชมแต่ผมขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากอ้อยอโนสนเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยอันนี้ก็ดังนะฮะของเขาจากอ้อยอโนสนครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับของดีครับอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับมอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสนิดนึงนะฮะนี่คือผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTokกูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณค่ะ มอบให้นะครับ ขอบคุณครับ เลยสวยงามนะครับรถหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะต่อกันที่ยกระดับการดูแลผิวผู้ชายครับด้วย Oriental Princess for Men ครับที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex นะครับและสารสกัดคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ multifunction ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวนะครับพร้อม3ผลิตภัณฑ์น้ำหอมซิกเนเจอร์ที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิตินะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Oriental Princess นะฮะอย่าลืมฮะโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นนะครับซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีครับจากราคาปกติเพียงสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดและนำมาใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า 340 สาขาทั่วประเทศนะฮะหรือสามารถสั่งซื้อผ่าน Line สาขาได้นะครับพร้อมรับสิทธิ์สมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 นะครับขอบคุณมากครับและจาก Oriental Princess for Men นี่ขอมอบให้ครับอาจารย์จักรภพมีผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าใจว่าในนี้เป็นน้ำหอมใช่ไหมใช่ตัวนี้นี่นะครับ Oriental Princess for Men Mysterious Allure L'eau de toilette นี่นะของดีนะครับขอบคุณมากฮะ ขอบคุณค่ะ นะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เครื่องปรับอากาศกันหน่อยฮะ Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบเลยนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบด้วยนะฮะมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานหลายท่านจะถามโอ้โหช่วงนี้
ค่าไฟน่าจะขึ้นนะไม่ต้องห่วงครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อน ไม่ต้องห่วงเพราะว่า Star Air มีแอร์โซล่าไฮบริดฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60%คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line @Star Air นะครับ @Star Air แอร์นี่มีคำว่า e เติมท้ายด้วยนะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านคุณได้ที่ www.starair.com ขอบคุณมาก ๆ ครับ Star Air นะครับที่อยู่เคียงข้างตัวไม่เถียงยังไงสั้นๆไหมนิดนึงขออนุญาตนะอาจารย์จักรพงศ์ยังไม่เคยเห็น อยากไม่เคย เห็นแล้วค่ะ อาจารย์เห็นแล้วนะอาจารย์บอกว่านี่คือบ็อกเซตฮะเป็นบ็อกเซตของถกไม่เถียงนะครับมูลค่า 799 บาทสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอมี3ไอเทมที่เป็น rare item อยู่ในกล่องนี้นะครับนี่อาจารย์จักรพงศ์ยังไม่เห็นแต่ผมให้ดูเลยนี่ครับเป็นเสื้อแบบสไตล์เจอร์ซี่ที่เป็นเสื้อบอลที่เขาฮิตอยู่เราทำกับ Grand Sport มูลค่าขายเขารีเทลอยู่ที่690 บาทแค่เสื้อตัวนี้นะ690 บาท ดีมาก ดีฮะอาจารย์ดีไม่ดีอาจารย์ต้องจับต้องสัมผัสนี่ของดี แต่ปัญหาคือมีเบอร์ใหญ่ๆ มี 9 ไซส์ นี่ มี 9 ไซส์พรีออเดอร์นี่ฮะเสื้อตัวนี้นะครับ1ไอเทมอีกไอเทมหนึ่งไม่รู้ว่าจะเอาไปติดในโทรศัพท์มือถือหรือเปล่านี่ทินน้อย100 อาชีพเป็นสติ๊กเกอร์ติดเคสโทรศัพท์มือถือได้100 อาชีพตรงนี้นะครับขอบคุณครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ฮะนี่คือยาดมยาดมถกไม่เถียงครับดมแล้วเถียงต่อได้นี่ฮะยาดมเถียงดมแล้วเถียงต่อได้เป็นเคส อันนี้ต้องเอาไปแจกที่สภาจะดี แต่ข้างในเป็นอ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดมนี่เลยแล้วเป็นเคสนี่เป็นเคสแบบนี้สวยงาม มีกล่องด้วย ใช่เป็นซองนี่ห้อยพวงกุญแจนี่อย่างนี้ได้นะเนี่ยอาจารย์เนี่ย5 ปีเห็นไหมถกไม่เถียงมีโลโก้ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยครับยาเคสยาดมถกไม่เถียงทั้งหมดนี้ครับของพรีเมียม 799 บาทสแกนคิวโค้ดหน้าจอนะครับเป็นพรีออเดอร์สั่งซื้อนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะครับนี่ครับกล่องแบบนี้ถกไม่เถียงขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนถกไม่เถียงของเรา5 ปีนะครับอาจารย์วิเคราะห์กันนิดนึงมีคืบหน้าเหรอฮะแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทีมงานของผมบอกว่ามีคืบหน้าขออนุญาตอ่านนิดนึงอาจารย์จักรภพอาจารย์พรพันธ์ครับ คืบหน้าโอเคเมื่อสักครู่นะครับสำนักข่าว AP รายงานนะครับบอกว่าหน่วยความมั่นคงทางทะเลของสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่าเรือปืนของอิหร่านยิงใส่เรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งนอกชายฝั่งโอมานส่งผลให้ตัวเรือได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมศูนย์ปฏิบัติการทางทะเลขออภัยฮะศูนย์ปฏิบัติการการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรหรือว่า United Kingdom Maritime Trade Operations ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นห่างจากชายฝั่งโอมานไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 15 ไมล์ทะเลโดยผู้บังคับการเรือรายงานว่าเรือถูกเรือปืนของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC เข้าประชิดก่อนจะเปิดฉากยิงใส่ทำให้ส่วนสะพานเรือได้รับความเสียหายหนักขณะที่ลูกเรือทั้งหมดปลอดภัยบริษัทความมั่นคงทางทะเลหรือว่า Vanguard Tech ระบุว่าเรือดังกล่าวจดทะเบียนภายใต้ธงไลบีเรียครับและได้รับแจ้งว่ามีสิทธิ์ผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้มีสิทธิ์ผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้นะครับอย่างไรก็ตามสำนักข่าวแทสนิมของอิหร่านรายงานว่าเรือดังกล่าวเพิกเฉยต่อคำเตือนจากกองกำลังอิหร่านสับสนแล้วฮะมีสิทธิ์ผ่านช่องแคบฮอร์มุซได้แต่มันเป็นคนละระยะตอนที่สหรัฐโจมตีอิหร่านครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้มีมาตรการเรื่องการใช้เกาะเป็นที่เคลียร์เรื่องมีแต่ว่าห้ามเข้าปิดไว้เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าได้คือคนที่มีทวิภาคีเราก็เจรจาไทยก็คุยกับอิหร่านได้รับอนุญาตเป็นรายๆไปปรากฏว่าเหตุการณ์ยกระดับขึ้นไปกลายเป็นการโจมตีอิสราเอลในเลบานอนด้วยอิหร่านก็ใช้ทั้งหมดที่เป็น2เงื่อนไขบวกเข้ามาแล้วทำข้อตกลงใหม่ว่าถ้าอย่างนั้นอิหร่านจะต้องควบคุมพื้นที่ในฮอร์มุซมากขึ้นซึ่งเราได้ยินจากอาจารย์เลวพงศ์วันนี้เพราะนั้นเข้าใจว่านี่คือมาตรการที่จะล้อมทุกคนไปเข้าข้อในข้อตกลงใหม่นี่ก็เป็นระยะ2ความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมครับแต่สั้นๆนิดเดียวนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกทีมงานเขากันออกจากห้องวอลลุ่มในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดนั่นหมายความว่าทางทีมงานเองก็พอจะทราบว่ามีความไม่นิ่งของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อันเนี้ยตอนต้นรายการอาจารย์จักรภพบอกว่าประธานาธิบดีอาจจะบ้าแต่ไม่ได้โง่คือผมเนี่ยประเมินแบบไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนี่เราพูดอย่างผู้สังเกตการณ์ที่ไม่มีความรู้ด้านจิตวิทยาเนี่ยผมพูดลึกกว่านี้ไม่ได้ผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เพี้ยนในเชิงการคำว่าเพี้ยนคืออะไรมองความจริงไม่เป็นความจริงแต่ก็อาจจะมีความมุ่งมั่นผิดปกติแล้วก็มองเจาะเข้าไปในบางเรื่องเช่นทรัมป์ประกาศอเมริกา first แต่ทุกคนก็เย้ยหยันว่าความจริงทรัมป์พูดว่า white first
คือทั้งหมดนี้เป็นการสู้เพื่อรักษาความเหนือกว่าของคนผิวขาวในโลกนี้ ไม่ต้องการให้จีนหรือสีผิวอื่นขึ้นมาแข่งขันได้ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขามองเพี้ยนเขามองถูกนะทรัมป์เนี่ยนะผมเคยถามคนที่เขาชอบทรัมป์แต่ว่าก็มีเหตุมีผลเนี่ยที่จะพูดว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูกเนี่ยเขาพูดน่าสนใจมากเขาบอกทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วเขาตีความผลประโยชน์สหรัฐไม่เคยผิดเลยแต่ใช้วิธีการผิดตลอดเขาไม่ได้ตีความผิดนะว่าถ้าจะให้ผิวขาวยังรักษาความเหนือกว่าต้องเอาตอนนี้ต้องเอาตอนที่จีนยังไม่เต็มที่เนี่ยตอนที่อิหร่านยังไม่มีนิวเคลียร์เต็มที่เนี่ยไม่ได้ผิดนะแต่ปัญหาคือสิ่งที่ตัวทำมันช่วยหรือเปล่าหรือมันทำให้แย่ลงหนักกว่าเดิมอันนี้ต่างหากที่จะถูกประเมินโดยประวัติศาสตร์ แล้วมีนักวิเคราะห์ของทางฝั่งตะวันออกกลางนะคะเขาก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยหรือก็คือเหมือนที่อาจารย์จักรภพบอกว่าคือเราไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของจะไปวิพากษ์ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเขามีเป้าหมายแล้วเขาก็ จะพูดอย่างนั้น เป้าหมายที่สำคัญของเขาก็คือว่าในการจะพูดหรือในการจะที่เราเห็นปฏิกิริยาหรือว่าอากับอาการทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป้าที่สำคัญก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องได้ผลประโยชน์ทุกครั้งที่เขาทำนะคะเขาจะรุนแรงหรือว่าจะอารมณ์ที่ดูจะบางครั้งอาจจะดูควบคุมไม่ได้ แต่ว่าเขาสามารถจะทำแล้วไปบรรลุเป้าที่เขาตั้งเอาไว้อันนี้เป็นสิ่งที่นักวิชาการทางฝั่งตะวันออกกลางเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งที่มองว่าผู้นำมีทฤษฎีมีเป้าหลักนั่นแหละเป้าหมายที่สำคัญก็คือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนวิธีการยังไงหรือคนอาจจะมองว่านี่ดูป่วยหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าอะไรแต่ว่าไม่ใช่มันเป็นวิธีการที่เขาแล้วผลคำตอบก็คือมันก็เป็นอย่างที่เขาต้องการทุกๆครั้งแต่คุณทินประธานาธิบดีสหรัฐไม่ใช่มีทรัมป์คนแรกที่โดนแบบนี้นะในอดีตเนี่ยอย่างริชาร์ดนิกสันเนี่ยซึ่งเป็นประธานาธิบดีช่วงหลังสงครามเย็นช่วงยุติสงครามเวียดนามเนี่ยก็โดนลูกน้องคนสนิทอย่างคิสซิงเจอร์มานินทาตอนหลังบอกว่าคุณอยู่กับนิกสันเนี่ยคุณต้องรู้ว่าจะฟังเรื่องไหนไม่ฟังเรื่องไหนบางทีก็ชอบแฟนตาซีถล่มมันเลยขยี้มันเลยล้างมันเลยพูดเหมือนทรัมป์พูดเนี่ยแต่แกจะไม่ได้หมายความตามนั้นลูกน้องก็ต้องรู้ว่าจะไม่ทำรอผ่านคืนหนึ่งพอรุ่งเช้าแกลืมละก็มีคือประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยจะให้ทุกคนมาจากระบบเหตุผลคิดอะไรอย่างถูกดุลมันไม่ได้คือมีความสามารถในการทำให้คนเลือกก็ได้เข้ามาเพราะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยทรัมป์อาจจะไม่ใช่คนแรกที่โดนแบบนี้อันที่สองมันน่าตื่นเต้นมากที่สหรัฐเนี่ยผมเคยไปเห็นระบบแต่ไม่อยากเล่าละเอียดนะครับเขามีระบบเขาเรียกว่า save the president from himself โอเคคือช่วยประธานาธิบดีจากตัวของตัวเองจากตัวประธานาธิบดีเองคือในบางครั้งประธานาธิบดีกลายเป็นตัวปัญหาไม่ใช่ solution นะก็ไม่รู้แล้วแต่เขาก็ต้องมีวิธีคุยทำยังไงที่ไม่ละเมิดรัฐธรรมนูญไม่ได้ดูเป็นการรัฐประหารอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดอันนี้คือรายงานข่าวจากไทย PBS นะฮะทีมงานส่งมาให้ผมยังโอ้โหล้ำมากนะไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอสแกมเมอร์ไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอคุณผู้ชมเบื้องหลังเหตุเรือบรรทุกน้ำมันอินเดียแซนมาเฮโรลถูกยิงกลางช่องแคบฮอร์มุซเมื่อ18 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดพบเป็นกลลวงของมิจฉาชีพสวมรอยเป็นทางการอิหร่าน IRGC ส่งข้อความหลอกบริษัทเดินเรือให้จ่ายค่าผ่านทางเป็นคริปโตแลกกับการเดินเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุซแต่สุดท้ายกัปตันเรือกลับเจอ IRGC ตัวจริงต้องหันหัวเรือหนีตายจ้าละวันเพราะไฟเขียวที่ได้มาเป็นของปลอมนี่คือรายงานจากไทย PBS นะฮะล่าสุดในทีมงานส่งมาเนี่ยกรณีนี้สะท้อนให้เห็นว่าเรือสินค้าอาจตกเป็นเหยื่อสแกมคริปโตได้เพราะว่าเรือหลายร้อยลำและลูกเรือกว่า 20,000 คนยังคงติดค้างอยู่ในอ่าวความกดดันในการหาทางออกอาจจะทำให้ผู้ประกอบการบางรายยอมเสี่ยงครับเชื่อข้อเสนอที่ดูเหมือนเป็นทางลัดตายแล้วมีการแจ้งเตือนนะอย่าหลงเชื่อข้อความเรียกเก็บเงินทางดิจิทัลเพราะอิหร่านไม่มีนโยบายรับคริปโตแลกการผ่านช่องแคบฮอร์มุซนะฮะมาริสบริษัทความเสี่ยงทางทะเลกรีกเตือนภัยเฮ้ยสแกมเมอร์ไปถึงอ่าวเปอร์เซียแต่ไปถึงตรงนู้นเลยเหรอแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคือพูดถึงว่ามันไม่รู้ใครเป็นใครใช่ไหมเอาฟังเสียงหน่อยอาจารย์ฟังเสียงหน่อยมั้ยมีเสียงจริงฟังเสียงคอลเซ็นเตอร์ฟังหน่อยฮะมา Sepa Navy this is Motorengsan Marhedal you gave me clearance to go my name second on your list you gave me clearance to go you are fighting now let me turn back Sepa Navy this is Motorengsan Marhedal you gave me clearance to go my name second on your list
You gave me clearance to go. You are fighting now. Let me turn back. อันนี้คือเสียงร้องผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกัปตันนะ ใช่ กำลังจะประกาศออกไปเฮ้ย ใช่ นี่อันนี้ผมเรือลำนี้นะ ใช่ ได้รับอ ผ นุ ม ญาต ผมได้รับการอนุญาตเดินผ่านแต่คุณยิงใส่ผมตอนเนี้ยเอาอะไร ผมอยู่ อะ อันดับ2เนี่ยนะ เออผม คุณดูให้ดี ผมอยู่อันดับ 2 ของรายการคุณน่ะ แล้วระบบกันนี้ด้วยคุณเทนคือ ตอนนี้อิหร่านเข้าสู่เฟสที่ยิงโดยไม่เตือน ใช่ใช่ค่ะ โอ้โห มันก็เลยเกิดการ น่ากลัวแล้ว ยิง ตอนเนี้ย แต่ว่าต้องแฟร์นิดหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ยิงเข้าสู่ลำเรือเพื่อให้จมนะเขายิงท้ายเรือเพื่อให้รู้และถอย ยังไม่ใช่การคิดทำลายเรือนะ ใช่ไงแต่เขาจ่ายตังค์ไปแล้วไงเขาจ่ายตังค์ไปแล้วเขาเข้าใจว่าจ่ายตังค์แล้วผมต้องผ่านได้สิใช่ไหมอาจารย์ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกันโดนสแคมเมอร์ไป โด แล้ว นสแกมเมอร์โอ้โหสแกมอยากรู้จริงๆพวกสแกมเมอร์นี่มันชาติไหนเนี่ยน่าคิด อย่าไล่มากเดี๋ยวกลับมาใกล้ บ้านเราอีก เราก็ไม่รู้นะ เรียวจริงๆนะคือนี่หลอกให้คนไปตายเลยนะเนี่ย ใช่ เอ ค่ะ อหลอกให้ผ่านให้เขาโอนตังไปเขาก็เข้าใจว่าเขาไปได้ โอ้ ผมอยู่ระดับ 2 ของลิสต์ของคุณที่ให้ผ่านนะแล้วทำไมคุณมายิงผมอ่ะผมขอกลับเรือเอ้า ไม่แต่กัปตันก็เก่งไงหัวประโยคทวงสิทธิ์ประโยคลำบากที่หมุนแล้วเนี่ยตอนนี้ กำลังจะหมุนแล้ว เลี้ยวแล้ว อ่ะคุณผู้ชมสถานการณ์นะตะวันออกกลางเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านยืดเวลาการยุติหยุดยิงเนี่ยยืดเวลาออกไปโดยไม่มีกำหนดแล้วนะครั้งนี้ปกติท่านจะบอกใช่ไหม5 วัน10 วัน 2 สัปดาห์ตอนนี้คือแบบไม่มีกำหนดเลย ซึ่งก็ต้องรอติดตามระหว่างเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเพราะอิหร่านก็บอกนะไอ้ที่คุณยืดแบบไม่มีกำหนดเนี่ยเขาเตรียมการนะว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์แอทแทกอาจจะมีเซอร์ไพรส์แอทแทกตอนนี้ผมติดตามข่าวเพราะฉะนั้นเราว่ากันไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะครับที่ให้เกียรติรายการมาวิเคราะห์ได้มุมมองเพิ่มขึ้นเยอะมากเป็นประโยชน์จริงครับอาจารย์จักรภพครับขอบคุณครับอาจารย์พรพันธ์ครับขอบคุณครับ ดีค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทั้งหมดนี้คือตัวไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ